ภายในประเทศควรจะมีรายการวิทยุเผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำจังหวัดอย่างน้อย1 ชั่วโมงต่อ1 วันเพื่อประชาสัมพันธ์การใช้สื่อคือการทำงานเชิงรุกที่ดีที่สุดการรอให้คนเข้าวัดแล้วจึงแสดงธรรมเหมือนแต่ก่อนนั้นอาจจะสายเกินไปเราควรใช้สื่อนำธรรมะเข้าไปให้ถึงภายในบ้านโรงเรียนองค์กรต่างๆให้มากที่สุดการใช้สื่อจะทำให้ผ่อนแรงและประหยัดทั้งคนและเวลาเทศนาผ่านสื่อเพียงคนเดียวเสมือนเราเนรมิตนักเผยแผ่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนนักเผยแผ่นั้นนอกจากอบรมตามหลักสูตรธรรมดาเพื่อให้ได้วุฒิบัตรรับรองแล้วพึงอบรมเรื่องการเทศนาการเขียนการค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยเจ้า3 ประการพระรัตนตรัยองค์ที่1คือพระพุทธเจ้าพระรัตนตรัยองค์ที่2คือพระธรรมเจ้าพระรัตนตรัยองค์ที่3คือพระอริยสังฆเจ้าข้าพระพุทธเจ้าขอเคารพนอบน้อมกราบไหว้แตบไตรไวสาคุณพระรัตนตรัยเจ้าถึง3 ประการด้วยความเคารพสักการะเป็นอย่างยิ่งขอถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์ตลอดถึงพระภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยจุตนจุองค์ณโอกาสต่อจากนี้ไปอัตมาภาพ พระครูปริยัติกิจจาภิวัตรสำนักวัดพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้น้อมนำเอาสารธรรมคติธรรมชาดกธรรมอันเป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนามามอบเป็นธรรมบรรณาการ อาหารใจคือกับท่านสาธุชนท่านอุบาสกอุบาสิกานักศีลนักบุญผู้ที่กำลังรับฟังรายการอยู่เพื่อที่จะก่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจและก็เกิดสติปัญญาปารมีธรรมน้อมนำเอามาประพฤติปฏิบัติเมื่อใดประพฤติปฏิบัติแล้วก็จะก่อให้เกิดเป็นความรู้เป็นมีสติปัญญาเป็นการดำเนินชีวิตที่ถูกตามทำนองของธรรมแล้วก็จะเป็นความสุขอันเป็นความสุขตึงต่างกายและก็ความสุขตึงต่างใจที่เฮาท่านทั้งหลาย ได้ มีความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะได้ความสุขเหล่านั้นจุผู้จุคนพระพุทธองค์ได้สอนไว้ว่าถ้าเฮาท่านทั้งหลายมีความมุ่งมั่นปรารถนาความสุขเฮาก็จำเป็นจะต้องประพฤติปฏิบัติเหตุของความสุขนะถ้าเฮาบัดต้องการความสุขเฮาต้องการความทุกข์ก็จะต้องประพฤติปฏิบัติเหตุแห่งความทุกข์แต่เชื่อแน่เหลือเกินว่าทุกท่านนั้นปรารถนาที่จะให้ชีวิตตัวเองนั้นมีความสุขแต่บางครั้งบางคราวก็นำพาชีวิต
ของตัวเองนั้นก่อให้เกิดเป็นความทุกข์แต่เข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองกระทำเป็นเหตุของความสุขซึ่งมันก็ตรงกันข้ามกันเป็นสิ่งที่เฮาท่านทั้งหลายก็จะต้องประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ก่อให้เกิดเป็นความสุขในสิ่งที่จะก่อให้เกิดเป็นความทุกข์ถ้าเฮาเข้าใจเป็นลักษณะแบบนี้แล้วเฮาก็จะดำเนินชีวิตด้วยความถูกต้องตามคำนองของธรรมแต่ถ้าบ่เข้าใจก็นำพาชีวิตไปเส้นทางที่ผิดเมื่อมันเป็นเส้นทางที่ผิดก็จะก่อให้เกิดความทุกข์เพราะฉะนั้นก็จะต้องเลือกให้ถูกนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเขาจะต้องเลือกเส้นทางที่มันเป็นเส้นทางที่ดีเป็นเส้นทางที่บ่ผิดศีลบ่ผิดธรรมเป็นเส้นทางที่ถูกต้องเส้นทางที่บ่ผิดศีลบ่ผิดธรรมเป็นเส้นทางที่ถูกต้องนั้นก็บ่มีเส้นทางใดที่จะนอกเหนือไปจากเส้นทางที่พระพุทธองค์ได้กำหนดศาสนาของเฮานั้นพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่สอนให้คนเป็นคนดีเป็นศาสนาสอนให้ทุกคนนั้นมีเมตตาเป็นศาสนาสอนให้ทุกคนนั้นรู้ว่าสิ่งใดดีสิ่งใดบ่ดีสิ่งใดชั่วสิ่งใดที่ก่อให้เกิดเป็นความทุกข์ แล้วก็เป็นศาสนาสอนที่ให้เฮาท่านทั้งหลายนั้นมีความฮักมีความเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลกเป็นศาสนาสอนให้เฮาปล่อยวางบ่ายยึดมั่นถือมั่นเป็นศาสนาสอนให้เฮานั้นได้เจริญอนิจจสัญญาก็คือความบ่เที่ยงแท้แน่นอนสรรพสิ่งในโลกเป็นสิ่งที่บ่เที่ยงแท้แน่นอนเฮาจะต้องบ่ยึดมั่นถือมั่นเฮาจะต้องทำใจเมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้พลัดพรากจากเฮาไปสิ่งนั้นเฮาก็จะต้องทำใจบ่ยึดมั่นถือมั่นเป็นไปตามสัจธรรมของโลกพระพุทธองค์นั้น หลังจากที่ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณใต้ต้นสีมหาโพธิ์เมืองพุทธคยาแขวงเมืองพาราณสีพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้วได้เสวยวิมุตติสุขเป็นเวลา49 วันเมื่อได้เสวยวิมุตติสุขแล้วก็ได้บำเพ็ญเป็นการบำเพ็ญพุทธกิจก็คือกิจของความเป็นพระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญตึงวันตื่นเช้าขึ้นมาพระพุทธองค์ก็เสด็จออกรับอาหารบิณฑบาตโปรดสัตว์ก็คือเสด็จไปโปรดเพราะทรงพิจารณาหันในเวลาจวนจะสว่างแล้วว่าวันนี้มีภัยที่ควรจะไปโปรดจะไปสนทนาหรือแสดงธรรมเพื่อที่จะละความหันพิษแล้วก็ส่งเสริมให้มีสติปัญญาพิจารณาในสิ่งที่ถูกต้องพระพุทธองค์ก็จะเสด็จไปโปรดไปแสดงธรรมไปแนะนำไปสนทนาธรรมกับท่านผู้นั้นจนก่อให้เกิดสติปัญญาเกิดความรู้เกิดศรัทธาความเลื่อมใสได้ดวงตาหันธรรมอันนี้เป็นกิจวัตรข้อประการที่ 1ของพระพุทธเจ้าการ
ออกรับบิณฑบาตอาหารในตอนเจ้าของพระพุทธเจ้านั้นพระพุทธองค์บอกว่าเป็นธรรมเนียมของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระพุทธเจ้าทุกพระองค์นั้นเมื่อได้ตรัสรู้ได้บำเพ็ญพุทธจริยวัตรพุทธกิจประการที่หนึ่งนั้นก็คือออกรับอาหารบิณฑบาตคือศรัทธาญาติโยมได้ใส่บาตรเพราะการใส่บาตรนั้นเป็นการทำบุญเป็นการทำบุญตอนเจ้าหลังจากที่ได้ตื่นขึ้นมาได้ปะสมณะก็เป็นมงคลสมณสัทธัสสนังการได้หันสมณะเป็นมงคลข้อหนึ่งในบรรดา38ข้อเพราะฉะนั้นตื่นเจ้าขึ้นมาได้ทำบุญใส่บาตรบางคนบางท่านนี่ชอบใส่บาตรเพราะถือว่ามีพระสามเณรได้ออกรับอาหารบิณฑบาตก็มีความชื่นชมยินดีที่ได้ทำบุญตักบาตรอันนี้เป็นพุทธกิจพระสงฆ์สามเณรปัจจุบันก็ได้ประพฤติปฏิบัติตามหอยของพระพุทธองค์ได้ออกรับอาหารบิณฑบาตก็ถือว่าเป็นเจริญรอยตามพุทธกิจของพระพุทธเจ้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองตอนบ่ายพระพุทธองค์นั้นก็จะแสดงพระธรรมเทศนาแก่ประชาชนที่มาเข้าเฝ้าที่ประทับบอกว่าพระองค์จะประทับอยู่ที่ไหนประชาชนทุกหมู่เหล่าเมื่อทราบว่าพระพุทธองค์ไปประทับตรงนั้นตรงนี้แล้วก็จะไปเข้าเฝ้ากันเมื่อไปเข้าเฝ้าแล้วก็พระพุทธองค์ได้แสดงธรรมซึ่งการแสดงธรรมของพระพุทธองค์แต่ละครั้งแต่ละคราวก็ทำให้คนที่มาเฝ้าได้ดวงตาหันธรรมได้เกิดศรัทธาเลื่อมใสได้เรียกว่าได้ปวารณาหรือได้แสดงตัวเป็นพุทธมกะพุทธมามกะนับถือพระพุทธศาสนาอันนี้เป็นกิจวัตรข้อที่สองซึ่งพระพุทธองค์ได้กระทำบำเพ็ญมาตลอด45พรรษาพุทธกิจข้อที่สามก็คือตอนแมลงหลังจากที่ได้ส่งน้ำได้พักผ่อนแล้วก็จะฮือโอวาทแก่พระภิกษุสงฆ์ที่ประทับที่อยู่ประจำสถานที่นั้นๆซึ่งก็มีภิกษุที่จำพรรษาพร้อมกับพระพุทธองค์ก็มีภิกษุที่อยู่เมืองต่างๆได้เดินทางมาเพื่อที่จะเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ก็มีในตอนเย็นนั้นก็จะมีการแสดงโอวาทก็คือฮือโอวาทข้อคิดฮือธรรมะบอกกรรมฐานบอกวิธีปฏิบัติธรรมแก่เหล่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นซึ่งพระพุทธองค์ก็ได้กระทำบำเพ็ญมาโดยตลอดซึ่งเราจะหันว่า พระสงฆ์บอกว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณีสงฆ์ก็จะมาเฝ้าพระพุทธเจ้าตึงวันตื่นเจ้าขึ้นมาก็ได้ไปบิณฑบาตเช่นเดียวกันแล้วก็ได้บำเพ็ญสมณธรรมเมื่อเย็นมาก็ได้มาเข้าเฝ้าเพื่อที่จะต่อยอดในหลักธรรมที่ตัวเองได้ประพฤติปฏิบัติหรือบางทีก็ได้กราบทูลถามปัญหาที่ตนเองสงสัยก็เป็นลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นพุทธกิจข้อที่สี่เป็นพุทธกิจข้อที่สามพุทธกิจข้อที่สี่ก็คือตอนกลางคืนในเวลาเที่ยงคืนก็จะถือโอกาสทรงแก้ไขปัญหาหรือตอบปัญหาเหล่าเทวดา
นอกจากเทวดาแล้วก็จะมีพระมหากษัตริย์ซึ่งว่างเว้นจากภารกิจได้มาสนทนาธรรมมาถามปัญหากับพระพุทธเจ้าซึ่งก็เป็นเรื่องที่เฮาท่านทั้งหลายได้ทราบมาโดยตลอดพระมหากษัตริย์ในสมัยนั้นบ่ว่าจะเป็นพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าประเสนาธิโกศลหรือพระเจ้าแผ่นดินจากเมืองอื่นๆก็จะมาทูลถามพระพุทธเจ้าตลอดถึงเหล่าบรรดาเทวดาซึ่งอยู่บนสวรรค์ก็จะลงมาตอนเมื่อคืนนั้นอากาศเย็นคนบ่พลุกพล่านเทวดาก็ลงมาเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ในเวลาพุทธกิจข้อที่5ในเวลาเจ้ามืดในเวลาเจ้ามืดพระพุทธองค์นั้นก็จะเรียกว่าตรวจดูพิจารณาสัตวโลกที่มีอุปนิสัยที่พระพุทธองค์จะเสด็จไปโปรดได้แล้วก็จะเสด็จไปโปรดก็เมื่อมีไผปรากฏในข่ายคือพยานพระพุทธองค์ก็จะเสด็จไปโปรดตลอด45พรรษาพระพุทธองค์ได้ปฏิบัติพุทธกิจเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็เมื่อพรรษาสุดท้ายท่านสาธุชนทั้งหลายก็ได้ปฏิบัติพุทธกิจในเวลา45ปี45พรรษาพระชนมายุของพระพุทธองค์นั้น80พรรษาใน3เดือนสุดท้ายที่เมืองเวสาลีปาวาราเจดีปาวานเจดีเป็นสถานที่พระพุทธองค์ได้ทรงปลงพระชนมายุสังขารพระพุทธองค์ได้ทรงปฏิบัติดำรงในฐานะที่เป็นพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เผยแผ่ธรรมวินัยแก่ก็คือพระพุทธศาสนาแก่ชนชาวชมพูทวีปบอกว่าจะเป็นพุทธบริษัททั้ง4ก็คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเป็นเวลา45ปีตามที่กล่าวมาทำให้พระศาสนานั้นได้ตั้งหลักฐานอย่างมั่นคงในชมพูทวีปและก็พระพุทธศาสนาได้ขยายออกไปทั่วแผ่นดินนับตั้งแต่พระพุทธองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานมาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมน่ายินดีเมื่อพระชนมายุครบ80พรรษาพระวรกายชราภาพซึ่งก็เหมือนกับคนทั่วไปพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าศาสนาของพระองค์นั้นได้ทรงตั้งมั่นแล้วทรงทำหน้าที่ของพระพุทธเจ้าบริบูรณ์แล้วในเวลา3 เดือนก่อนจะเสด็จดับขันธปรินิพพานพระองค์ประทับอยู่ที่ปาวานเจดีย์กุตาคารศาลาป่ามหาวันเมืองเวสาลีได้ตรัสอภิญญาเทศิตธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายแล้วพระองค์ได้ทรงปรงพระชนมายุสังขารว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้เฮาจักเตือนเธอทั้งหลายสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาตถาคตจะปรินิพพานโดยการล่วงไปแห่ง3 เดือนจากนี้อันนี้เป็นคำปรารภของพระพุทธเจ้าเขาเรียกว่าเป็นการปรงพระชนมายุสังขารต่อจากนั้นพระพุทธองค์ได้เสด็จไปถึงเมืองปาวาโดยลำดับประทับอยู่ที่สวนมะม่วงของนายจุนทะกมารบุตรได้แสดงธรรมแก่นายจุนทะแล้วก็ได้ไปรับอาหารบิณฑบาตในวันรุ่งขึ้นพระพุทธองค์อนุญาตรับอาหารบิณฑบาตเสวยอาหารภัตตาหารมื้อนั้น
ชื่อว่าสุกรมัทวะที่นายจุนทะจะถวายต่อจากนั้นพระพุทธองค์ก็ได้ประชวรเมื่อได้พอที่จะมีแหงแล้วก็ได้เสด็จไปยังเมืองกุสินาราในกลางทางพระพุทธองค์ก็ในวัย80 ปีนะร่างกายของพระพุทธองค์นั้นก็ชราภาพเมื่อเดินทางไปก็ได้พักตีล่มไม้ รับสั่งพระอานนท์ฮือปู่สังคติ และก็ได้ขอฮือพระอานนท์ได้ไปตักน้ำมา แล้วก็ได้เมื่อได้เสวยน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็หันว่าพระวรกายของพระพุทธองค์นั้นมีชวีวันผ่องใสมีพระชวีผ่องใสก็จึงได้ทูลถามพระพุทธองค์ว่า ได้ตรัสตอบคือพระอานนท์ได้เข้าใจว่าอานนท์กายของพระพุทธเจ้านั้นย่อมมีชวีผ่องใสในการ2 ครั้งก็คือในราตรีติตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณและก็ในราตรีติตถาคตจะปรินิพพานซึ่งพระอานนท์ก็ได้ได้เข้าใจแล้วก็พระพุทธองค์ก็ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานก็คือการนอนแบบ4-5 สยามซึ่งการได้นอนแบบ4-5 สยามศรัทธาญาติโยมก็ลองได้สังเกตพอพระนอนพระนอนที่วัดแต่ละวัดเปิ้นได้ทำขึ้นก็เป็นการจำลองอิริยาบถของพระพุทธองค์ซึ่งพระพุทธองค์นั้นได้ประทับนอนอยู่ระหว่างต้นสาละกู้ในส่วนสาละหรือว่าสาละโนทยานอันเป็นของพวกมัลลกษัตริย์ในเมืองใกล้เมืองกุสินาราศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เมื่อเจ้ามัลละทั้งหลายได้ทราบและก็ได้มาเฝ้าพระพุทธเจ้าซึ่งพระพุทธองค์นั้นได้บรรทมระหว่างต้นสาละคู่ทรงประทับแบบ4-5 สายาตหันเสียนไปทางทิศตะวันทิศตะเหนือนะหันพระเสียนไปทิศทางเหนือแล้วก็บรรดาดอกสาละก็ดีดอกมณฑารพก็ดีนะดอกไม้จันทร์ก็ดีได้ตกลงมาเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าเทวดาทั่วโลกธาตุก็ได้มาประชุมกันเพื่อที่จะเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ด้วยความเคารพศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์นั้นได้อนุญาตให้เจ้ามัลละเข้าเฝ้าและก็ได้ตรัสแก้ปัญหาแก่ปริพาชกที่ชื่อว่าสุภัททะซึ่งสุภัททะปริพาชกนั้นเป็นสาวกองค์สุดท้ายเมื่อได้หันพระพุทธเจ้าได้ฟังพระพุทธเจ้าได้แก้ปัญหาคำถามของตัวเก่าแล้วก็เกิดศรัทธาขอบรรพชาอุปสมบทโดยเอหิภิกขุอุปสัมปทาเฮาก็ถือว่าสุภัททะปริภาชกนั้นเป็นสาวกองค์สุดท้ายในบรรดาสาวกที่ได้ตันหันพระพุทธองค์แล้วก็ได้รับฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธองค์พระพุทธองค์ได้ตรัสกับพระอานนท์เป็นครั้งสุดท้ายว่าอานนท์ธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงไว้แล้วบัญญัติไว้แล้วแก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจะเป็นพระศาสดา
ของพวกเธอหลังจากที่เฮาได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว แล้วก็พระพุทธองค์ได้ตรัสบอกว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้เฮาขอเตือนเธอทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายนั้นมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาพวกเธอทั้งหลายก็จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์คนอื่นเพื่อถึงพร้อมโดยความบ่ประมาทอันนี้เป็นพระคาถาสุดท้ายเป็นโอวาทอันสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าได้ประทานแด่ภิกษุสงฆ์ที่เฝ้าณอุทยานสาระอุทยานของเจ้ามัลลกษัตริย์ใกล้เมืองกุสินาราก็ถือว่าเป็นพระโอวาทอันสุดท้ายซึ่งเฮาท่านทั้งหลายก็ลำลึกนึกถึงแล้วก็จดจำไว้ซึ่งคำถามของพระพุทธซึ่งพระโอวาทปชิมโอวาทของพระพุทธเจ้านั้นก็คือเตือนบ่ให้ภิกษุทั้งหลายประมาทนะแล้วก็คือทำประโยชน์นะคือทำประโยชน์ถึงของตัวเก่าและก็ของคนอื่นคือถึงพร้อมอันนี้เป็นพระโอวาทของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นศรัทธาท่านสาธุชนทั้งหลายนะที่ได้เอาเรื่องราวมาอู้กับท่านสาธุชนในวันนี้นั้นก็เพราะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นสัปดาห์วิสาขบูชาก็คือได้กล่าวถึงเหตุการณ์สำคัญขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือการประสูติการตรัสรู้และก็เสด็จดับขันธปรินิพพานในวันเพ็ญวิสาขบูชาวันเพ็ญเดือน6เราถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญของพระพุทธเจ้าซึ่งเราท่านทั้งหลายนั้นได้ลำลึกนึกถึงแล้วก็วันสำคัญติดต่อจากวันวิสาขะก็คือวันอัฐมีบูชาอยากจะอัญเชิญประวัติโดยเฉพาะประวัติของพระสุภัททะซึ่งเป็นพระสาวกสุดท้ายองค์สุดท้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้นก็ปรากฏว่าสุภัททะซึ่งเป็นปริภาชกคำว่าปริภาชกก็คือผู้เป็นนักบวชนอกศาสนาก็ได้อาศัยอยู่ในเมืองกุสินาราเช่นเดียวกันเมื่อได้ทราบข่าวว่าพระสมณโคดมจะได้ปรินิพพานในปัจฉิมยามแห่งราตรีนี้แล้วก็มีความดำริว่าตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ายอมอุบัติขึ้นในโลกนี้ในการบางคราวต่ออันทำอันเป็นที่สงสัยซึ่งบังเกิดขึ้นแก่เฮาก็มีอยู่เฮาเลื่อมใสในพระสมณโคดมว่าสามารถที่จะแสดงธรรมให้เฮาได้สิ้นสงสัยได้ก่อนเมื่อคิดดังนี้แล้วก็ได้เข้าไปหาพระอานนท์แล้วก็ขอเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระอานนท์ได้กล่าวว่าสุภัททะอย่าเลยเธออย่าได้เบียดเบียนพระตถาคตเลยพระองค์ประชวรอยู่แม้ครั้งที่2แม้ครั้งที่3สุภัททะก็ขอกับพระอานนท์พระศาสดาได้สดับรับฟังคำเจรจาของพระอานนท์และก็สุภัททะปริภาชกแล้วก็ตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์เธออย่าได้ห้ามสุภัททะเลยขอให้สุภัททะได้เข้ามาเฝ้าพระตถาคตพระสุภัททะนั้นอาจจะถามปัญหาจะใดจะหนึ่งกับเฮามุ่งเพื่อความรู้บ่ใจมุ่งเพื่อเบียดเบียนเฮาอันนี้คือพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
คณะที่ประชวรนักแล้วประชวรนักก็ยังมีพระฤทัยที่เตรียมไปด้วยที่เต็มไปด้วยพระกรุณาก็อนุญาตให้สุภัททะได้เข้าเฝ้าแล้วก็เป็นไปตามนั้นเมื่อสุภัททะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็กราบทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบรรดาคณาจารย์ผู้ที่มีชื่อเสียงเป็นเจ้าลัทธิที่ประชาชนทั้งหลายยกย่องท่านทั้งหลายเหล่านั้นตรัสรู้และก็หรือว่ายังบ่ได้ตรัสรู้หรือว่าตรัสรู้เป็นเพียงบางส่วนอันนี้คือข้อสงสัยของข้าพเจ้าอันนี้คือคำถามของสุภัททะปริภาชกซึ่งเป็นนักบวชนอกศาสนาพระพุทธเจ้าได้ตรัสกับสุภัททะว่าสุภัททะเฮาจะแสดงธรรมแก่เธอเนอะขอเธอจงฟังจงใส่ใจให้ดีพระพุทธองค์ได้ตรัสบอกว่าสุภัททะอริยมรรคมีองค์8ในธรรมในวินัยใดบ่มีการกล่าวถึงบ่มีการสอนอริยมรรคมีองค์8สมณะที่1ที่2ที่3ก็จะบ่มีในธรรมวินัยนั้นหมายถึงศาสนานั้นอริยมรรคมีองค์8มีในธรรมวินัยมีในธรรมวินัยใดสมณะที่1ที่2ที่3ที่4ก็จะมีในธรรมวินัยนั้นคำว่าสมณะที่1ที่2ที่3ที่4นี้พระองค์หมายถึงพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีและก็พระอรหันต์พระพุทธองค์ตรัสบอกว่าอริยมรรคมีองค์8สมณะผู้ใดศาสนาใดคำสอนของไผที่ได้สอนเรื่องอริยมรรคมีองค์8บุคคลในศาสนานั้นก็จะบรรลุเป็นพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีและก็พระอรหันต์พระพุทธองค์ได้ตรัสบอกเป็นลักษณะแบบนี้พระพุทธองค์บอกว่าในศาสนาของพระองค์เนี่ยมีการสอนมีการปฏิบัติอริยมรรคมีองค์8ก็รับรองได้ว่าพระพุทธศาสนาหรือศาสนาของพระองค์นั้นจะบ่ว่างเว้นจากพระอรหันต์หรือสมณะที่1ที่2ที่3ที่4ส่วนลัทธิอื่นที่บ่ได้เจริญอริยมรรคมีองค์8ย่อมว่างจากพระอรหันต์ตราบใดที่ภิกษุดำรงอยู่ในอริยมรรคมีองค์8อันได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติและก็สัมมาสมาธิอริยมรรคมีองค์8ในภิกษุใดตราบนั้นโลกจะบ่ว่างจากพระอรหันต์อันนี้เป็นพระดำรัสหรือคำตอบของพระพุทธเจ้าได้ตรัสแก่สุภัททะปริภาชกสุภัททะปริภาชกได้กราบพระพุทธเจ้าพร้อมกับทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภาษิตของพระพุทธองค์นี้แจ่มแจ้งเป็นยิ่งนักเหมือนกับบุคคลหงายของตีคว่ำเปิดของตีปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดคือผู้ที่มีตาหันหูบฉันใดพระองค์ทรงประกาศธรรมโดยที่มีเป็นจำนวนนักฉันนั้นเพราะฉะนั้นข้าพระองค์
มีความเลื่อมใสมีความศรัทธาขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมและก็พระสงฆ์เป็นสรณะข้าพระองค์ขอได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิดพระพุทธองค์โดยความเมตตาก็ได้ตรัสบอกว่าโดยปกติแล้วผู้ที่เป็นอัญญเดรัจฉีคือนักบวชนอกศาสนาจะต้องอยู่ปริวาส4 เดือนก่อนเมื่อเลย4 เดือนแล้วถึงจะบวชให้แต่ว่าในครั้งนี้เฮาอนุญาตให้พระสงฆ์ได้บวชเธอเป็นพระภิกษุนะก็พระพุทธองค์ได้มอบให้พระสงฆ์ได้เป็นคนบวชเมื่อสุภัททปริภาชกได้บวชแล้วก็ได้ไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้นปรากฏว่าสุภัททปริภาชกนั้นได้เป็นพระอรหันต์ซึ่งก็ถือว่าเป็นพระสาวกคนสุดท้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็นับว่าเป็นพระสาวกที่ได้ทูลถามคำถามโดยเฉพาะคำถามที่ว่านักบวชศาสนาอื่นนั่นที่คนทั้งหลายนับถือนั่นเป็นพระอรหันต์หรือว่าเป็นพระอรหันต์พระพุทธองค์บ่ได้ตรัสบอกว่าเป็นหรือว่าเป็นแต่พระพุทธองค์ได้ตรัสบอกธรรมะที่จะให้คนได้ประพฤติปฏิบัตินั้นเป็นพระอรหันต์ก็คืออริยมรรคมีองค์8ซึ่งท่านสุภัททะก็เข้าใจแล้วก็มีความเลื่อมใสนักยิ่งขึ้นพร้อมกับได้ขอบรรพชาอุปสมบทหลังจากนั้นพระอานนท์ก็ได้ทูลถามว่าเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้วไผจะเป็นพระศาสดาแทนพระพุทธองค์พระพุทธองค์บอกว่าเฮาบ่ได้ตั้งไผเป็นตัวแทนเฮาแต่ธรรมและวินัยที่เฮาได้แสดงแล้วได้ตรัสแล้วได้บัญญัติแล้วแก่พวกเธอธรรมและวินัย 84,000 พระธรรมขันธ์นั้นก็จะเป็นพระศาสดาของพวกเธอโดยการที่เฮาได้นิพพานไปแล้วซึ่งพระอานนท์ก็ได้รับทราบพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์อันนี้เป็นวาระสุดท้ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหมดห่วงหมดภาระหมดความกังวลแล้วก็ได้กล่าวถึงพระอานนท์ได้ปฏิบัติโดยเฉพาะเมื่อพระพุทธองค์ได้นิพพานแล้วธรรมและวินัยที่พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนตลอดถึง45 พรรษาก็จะเป็นพระศาสดาแทนท่านสาธุชนทั้งหลายบทบาทของพระเถระรูปหนึ่งในฐานะที่เป็นผู้มีบทบาทในเหตุการณ์สุดท้ายการปรินิพพานการถวายพระเพลิงของพระองค์ก็คือพระมหากัสสปะพระมหากัสสปะนั้นถือว่าเป็นพระเถระที่พระพุทธองค์ได้ไว้วางใจและก็ท่านเองก็ได้เป็นตัวอย่างที่น่าชื่นชมยินดีถึงแม้ว่าจะมีอายุยืนยาว120 ปีท่านสาธุชนพระมหากัสสปะนี่เป็นพระที่มีอายุมีอายุยืนยาว
100 สาวก็ถือว่าท่านนั้นเป็นบุคคลที่เฮาท่านทั้งหลายได้ทราบนะได้ทราบได้เข้าใจแล้วก็ถือว่าเป็นพระเถระที่มีรูปร่างสูงใหญ่ปอกับพระพุทธเจ้าเปิ้นอู้ว่าจะนั้นนะประวัติของเปิ้นพระมหากัสสปะนั้นเป็นบุตรของกปิลพราหมณ์ตระกูลกัสสปะอยู่ในแคว้นมคธเดิมท่านชื่อนั่นชื่อว่าพิภลิแต่คนทั้งหลายได้ห้องท่านตามตระกูลว่ากัสสปะเมื่ออายุได้20 ปีก็ได้ทำการมงคลสมรสกับนางภัททกาปิลานีผู้มีเป็นสาววัยอายุ16 ปีซึ่งก็เป็นธิดาของพราหมณ์ตระกูลโกริยะแคว้นมคธเหมือนเดียวกันเมื่อแต่งงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้ปรึกษาหารือกันว่าเมื่อแต่งงานแล้วเนี่ยเฮาจะยะจะใดคนทั้งสองนั้นก็โดยเฉพาะคู่ครองของคนทั้งสองนั้นบ่เหมือนสามีภรรยาคู่อื่นเพราะสักแต่ว่าอยู่ร่วมห้องกันเท่านั้นต่างคนต่างก็บ่มีจิตใจพิศวาสต่อกันแล้วก็เมื่อบิดามารดาได้ถึงแก่กรรมแล้วทรัพย์สมบัติการงานทุกอย่างก็ตกเป็นภาระของสามีภรรยาเนื่องจากว่าตระกูลทั้งสองนั้นตระกูลเป็นตระกูลมีทรัพย์สมบัตินักเมื่อรวม2 ตระกูลแล้วรวมกันแล้วก็มีทรัพย์สมบัติมหาศาลตึงสัตว์เลี้ยงตึงคนจนกระทั่งวันหนึ่งคณะที่ปิภลิกำลังสำรวจธาตุและก็กรรมกรทำงานอยู่ในไร่นาก็หันนกกาจิกกินสัตว์เล็กสัตว์น้อยมีไส้เดือนเป็นต้นก็รู้สึกสงสารแต่ก็เกิดสลดใจก็ได้คิดว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้หมายถึงไส้เดือนแล้วก็สัตว์เล็กสัตว์น้อยตายเพราะตนเป็นต้นเหตุส่วนนางภัททกาปิลานีก็เป็นคนนำเอาเมล็ดถั่วงาที่ตากไว้ที่ลานบ้านเป็นได้เอาเม็ดถั่วงามาตากไว้หันนกมาจิกกินตัวหนอนแล้วก็แมลงต่างๆก็เกิดความสงสารสลดใจเช่นกันเมื่อ2 สามีมีโอกาสอยู่กันตามลำพังก็ได้กล่าวความในใจของกันและกันจากนั้นคนทั้งสองก็ได้ปรึกษาหารือกันว่าคนที่อยู่ครองเรือนนั้นแม้จะบ่ได้ลงมือทำการงานเองแต่ก็ต้องคอยรับบาปที่ทาสและก็กรรมกรได้ทำให้ก็เกิดความเบื่อหน่ายในการครองเรือนในการดูแลทรัพย์สมบัติก็จึงได้สละทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้ญาติพี่น้องส่วนสามีภรรยาทั้งสองนั้นก็ปากันออกบวชครองคาอากาสาวพัสปรงผมแล้วก็อธิษฐานเพศเป็นบรรพชิตอุทิศต่อพระอรหันต์ในโลกพอถึงทาง2 แพร่งก็แยกต่างกันปิภลิไปทางขวาส่วนนางภัททกาปิลานีก็ไปทางซ้ายนางได้เดินทางไปสำนักปริภาชกแล้วก็ได้เข้าบวชสำนักนั้นแต่เนื่องด้วยคณะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บ่ได้อนุญาตให้สตรีบวชในพระพุทธศาสนาต่อมาเมื่อพระนางประชาบดีโคตมีได้บวชแล้ว
นางก็จึงได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระเถรี ศึกษาพระธรรมวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ส่วนปิภลินั้นก็ได้เดินทางไปตามลำดับแล้วก็พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ใต้ร่มไทรกรุงราชคฤห์ระหว่างกรุงราชคฤห์และก็กรุงนาลันทาหันพุทธจริยาน่าเลื่อมใสกว่านักบวชอื่นๆที่เคยปะมาปรงใจเชื่อว่าเป็นพระอรหันต์แน่นอนจึงได้น้อมกายกราบถวายบังคมแต่พระบาทกราบทูลขออุปสมบทในพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ได้ประทานอุปสมบทโดยวิธีคือรับโอวาท3 ข้อเรียกว่าโอวาทปฏิฆหนูปสัมปทาโอวาท3 ข้อนั้นพระพุทธองค์ได้ตรัสบอกว่า 1. กัสสปะเธอพึงศึกษาว่าเฮาจักตั้งความละอายและความเกรงใจไว้ในภิกษุที่เป็นพระเถระผู้เฒ่าผู้มีพรรษากลางและก็ผู้บวชใหม่ตั้งความเกรงใจตั้งความละอายไว้ในภิกษุอันที่ 2เธอพึงศึกษาว่าเฮาจักฟังธรรมบทใดบทหนึ่งอันประกอบไปด้วยกุศลความตั้งใจด้วยความเคารพและก็พิจารณาจำเนื้อความธรรมนั้นข้อที่ 3กัสสปะเธอพึงศึกษาว่าเฮาจะบาลานซ์สติไปในกายคือพิจารณากายเป็นอารมณ์โดยสม่ำเสมอ3 ข้อนี้เป็นโอวาทที่พระพุทธองค์ได้ประทานการบวชให้กับพระมหากัสสปะหรือปิภลิต่อมาหลังจากที่ท่านได้อุปสมบทแล้วได้ทำความเพียรปณะบ่เมินเท่าใดท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ซึ่งหลังจากอุปสมบทได้8 วันพุทธบริษัทที่ฮู้จักท่านในนามมหากัสสปะปิภลินั้นบ่มีไผห้องวากมหากัสสปะท่านได้ช่วยอบรมสั่งสอนภิกษุและก็พุทธบริษัทจนมีพระภิกษุเป็นบริวารเป็นจำนวนนักแล้วก็ปกติพระมหากัสสปะนั้นท่านจะสมาทานธุดงค์3 ข้ออย่างเคร่งครัดก็คือ 1. นุ่งห่มผ้าบางสกุลเป็นวัด 2. เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดและก็ 3. อยู่ป่าเป็นวัดการปฏิบัติในธุดงค์คุณทั้ง3 ประการนี้อย่างเคร่งครัดนั้นพระพุทธองค์จึงได้ประทานยกย่องในตำแหน่งเอตทัคคะว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางการเรียกว่าเป็นผู้ทรงธุดงค์เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายพระมหากัสสปะนั้นได้มีความสนิทชิดเชื้อกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้รับการยกย่องในฐานะที่พระมหากัสสปะนั้นได้ทรงธุดงค์เป็นกิจวัตรอยู่3 ประการก็คือการนุ่งห่มผ้าบางสกุลเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดแล้วก็อยู่ป่าเป็นวัดซึ่งก็ถือว่าท่านนั้นได้ประพฤติปฏิบัติเป็นที่น่ายกย่องสรรเสริญแล้วก็ในช่วงที่พระพุทธองค์ปรินิพพานแล้วท่านก็ได้เป็นผู้จุดเพลิงถวายพระเพลิงคำว่าจุดเพลิงก็คงบัดใจเพียงแต่ว่า คณะที่เจ้ามัลลกษัตริย์ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาได้เคลื่อนพระศพของพระพุทธองค์ไปณสถานที่จะประชุมเพลิงก็ปรากฏว่าเมื่อได้ทำพิธีอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีการจุดเพลิงถวายพระบรมศพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ปรากฏว่าพระเพลิงนั้นบ่ไหม้แต่ก็ได้ถามมีการถามขึ้นว่าจะได้ไฟบ่ไหม้ก็ได้รับคำตอบว่าพระพุทธองค์นั้นกำลังรอพระมหากัสสปะซึ่งพร้อมด้วยพระสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์จำนวน500รูปเดินทางจากเมืองปาวามาสู่เมืองกุสินาราเมื่อได้เดินทางมาถึงแล้วก็ปรากฏว่าพระมหากัสสปะนั้นได้เข้าไปกราบพระพุทธองค์ขณะที่กราบพระพุทธองค์นั้นปรากฏว่าไฟก็ได้ลุกโพลงขึ้นมาเองก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญซึ่งการที่พระมหากัสสปะได้เดินทางมาถึงแล้วได้ขอขมาต่อพระบรมศพแล้วก็ปรากฏว่าไฟนั้นได้ติดขึ้นมาเองซึ่งก็ถือว่าเป็นเหตุอัศจรรย์อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการถวายพระเพลิงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถวายพระเพลิงบรมศพของพระพุทธเจ้าในวันอัฐมีบูชาซึ่งก่อนหลังจากวันวิสาขบูชาไป7 วันเราเรียกว่าเป็นวันอัฐมีบูชาก็คือวันการประชุมเพลิงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นต่อเนื่องจากวันวิสาขบูชาเพราะฉะนั้นก็ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมได้ทราบในวันแรม8 ค่ำที่จะถึงนี้ก็เป็นวันอัฐมีบูชาก็ขอเจริญพรให้ศรัทธาญาติโยมอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในประวัติของพระพุทธเจ้านอกจากเป็นวัน วิสาขะวันมาฆบูชาวันอาสาฬหบูชาแล้วก็คือวันอัฐมีบูชาเป็นวันที่ได้ถวายพระเพลิงก็คือการเผาพระบรมศพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นอนุสรณ์ให้เฮาท่านทั้งหลายได้น้อมรำลึกถึงพระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันอัฐมีบูชาโดยได้เล่าเหตุการณ์ต่างๆคือท่านสาธุชนได้รับทราบก็เป็นเรื่องราวที่ได้อัญเชิญมาเล่าให้ท่านสาธุชนได้ฟัง ก็ถึงวาระสุดท้ายของการดำเนินรายการอาตมาภาพก็ขอนำรายการจากท่านสาธุชนไปก่อนเอาไว้โอกาสหน้าเราได้มาปะกันแหมในวันนี้ก็ขอบุญกุศลคุณงามความดีได้ปกห่มฮือศรัทธาท่านสาธุชนทุกท่านที่กำลังรับฟังรายการอยู่ก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญนิราคาแคล้วจากทุกโศกโรคภัยจงเจริญในธรรมะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปขอเจริญพรประชาชนชาวเชียงใหม่ที่เคารพทุกท่านขณะนี้จังหวัดเชียงใหม่กำลังเผชิญกับปัญหาหมอกควันและฝุ่นละออง PM 2.5 ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนอย่างรุนแรงสาเหตุหลักมาจากการเผาในที่โล่งด้วยเหตุนี้จึงขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกท่านงดการเผาในที่โล่งทุกชนิดตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 15 พฤษภาคม 2568 หากมีความจำเป็นต้องเผาอย่างยิ่งต้องลงทะเบียนผ่านระบบไฟล์ดีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก่อนหากพบเห็นการเผาในที่โล่งสามารถแจ้งได้ที่สายด่วน 191 หรือ 053-112-808 ตลอด 24 ชั่วโมงมาร่วมกันแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศและสร้างเชียงใหม่ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมวิชาชีพวิทยุโทรทัศน์ภาคประชาชนเชียงใหม่
ประชาชนชาวเชียงใหม่ที่เคารพทุกท่านบัดเดี๋ยวนี้จังหวัดเชียงใหม่กำลังเผชิญกับปัญหาหมอกควันและฝุ่นละออง PM 2.5 ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนอย่างรุนแรงสาเหตุหลักมาจากการเผาในที่โล่งด้วยเหตุนี้จึงขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกท่านงดการเผาในที่โล่งทุกชนิดตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 15 พฤษภาคม 2568 หากมีความจำเป็นต้องเผาอย่างยิ่งต้องลงทะเบียนผ่านระบบไฟล์ดีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก่อนหากพบเห็นการเผาในที่โล่งสามารถแจ้งได้ที่สายด่วน 191 หรือ 053-112-808 ตลอด 24 ชั่วโมงมาร่วมกันแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศและสร้างเชียงใหม่ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมวิชาชีพวิทยุโทรทัศน์ภาคประชาชนเชียงใหม่คัมภีร์อุปาทสันติเป็นวรรณกรรมภาษาบาลีของล้านนาไทยแต่งโดยพระมหามังคละศีละวังสะพระเถระนักปราชญ์ของชาวเชียงใหม่รูปหนึ่งในสมัยของพระเจ้าสิริธรรมจักรวรรดิลกราชาธิราชหรือพระเจ้าติโลกราชรัชกาลที่ 11 แห่งราชวงศ์มังรายเป็นพระคาถาล้วนจำนวน 271 คาถาคัมภีร์นี้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในหมู่ชนชาวล้านนามาแต่โบราณกาลทั้งพระสงฆ์สามเณรและชาวบ้านพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อกลับความร้ายให้กลายเป็นความดีมีคำเล่าว่าสมัยที่ท่านแต่งอุปาทสันตินั้นที่เชียงใหม่มีโจรผู้ร้ายและคนอันธพาลชุกชุมผิดปกติมีเหตุร้ายและสิ่งกระทบกระเทือนอยู่เสมอพระมหาเถระศีละวังสะจึงให้พระสงฆ์สามเณรและประชาชนพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อสงบเหตุร้ายทั้งมวลที่เกิดขึ้นในเมืองคณะสงฆ์วัดราชภาติการามกรุงเทพมหานครได้นำบทสวดอุปาทสันติคาถาสวดถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเนื่องในวโรกาสฉลองกาญจนาภิเษกเป็นครั้งแรกณเสนาสนะป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนคนไทยทุกท่านได้ร่วมกันสวดพระคาถานี้ถวายเป็นราชสักการะบูชาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสอันเป็นมหามงคลครั้งนี้และเพื่อยังความสุขสงบอันยิ่งใหญ่ให้แก่แผ่นดินเพื่อความสงบระงับจากภัยพิบัติทั้งปวงและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวหมู่คณะชาวไทยและชาวโลกทั้งมวลสรัจฉังสะเสนังสะพันธุงนรินทางปริตตานุภาโวสทารักขตุติภริตวานเมตตังสเมตตาภทานตาอวิคิตจิตตาปริตตังพนันตุสักเขกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเน
ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาเนเขหวัตทุมให้เขตเตภูมิมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยักขกันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสานทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุตุทัสโสอายังธัมโมโลกันตังขินาเทสิโตมหาสันติกโรโลเกสัมปัสสัมปันติทายะโกสัมโพปันโตปัสสะมโนโพตยังคานิวารโนอาการละมันจุสมโนโสกโรกวินาสโนปราจังกัปมันตโนรัญโยวิจัยวันตโนสัมปันนิทหโรสันโตธรรมังวันคามิปุตตะโตวันตุตยานสยโยยันตสังวันเนติกุณโนตเมตันสตันตสุขาโรกายโสติโยโหติสัมปทาตันหังกโรมหาวิโรสัมปโลกานุกา
มปะโกวันตสังสารกัมมโนสัมปะกามัตโตสัทธาสัมภาภิกขุสัมภวิโตสัมปะเทวะคารตโมสัมปัสสวะคาริกิโนตตาโสทิงกโรตุโนวรรังคณสัมปันโนเมตังกโรมหามุนิจุตินตโรมหาสิริสุวรรณกิริสันนิโพธิพรุปมหากายโยมหานาโทมหาพโลมหาการุณิโกสัทธามหาสันติงกโรตุโนมหาโมหตมังหันตวายโยนาโทสรนังกโรเทวาเทวมนุสานังโลกานันจะหิตังกโรพยามาปะภาภิรุจิตโตนิโครตปริมันทโลนิโครตปังกปิมพนโทสัทธาโสทิงกโรตุโนอาสิติรตโนเพโตติปังกโรมหามุนิปปานิทาวเตตันสถาเนทวาทัสโยจะเนวาสัตตะสหัสสานิตตวานโนเกวินายโกโลกาโลกัสโรสัทธาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติหันตุเปโตโกนทันโยนามนายโกสัมปทามเมหิอัสสมโมสัมภปารมิตาคัมโมวาสัสสะตสหัสสานิอายุตัสสะมะเหสิโนโมเจตุโตสัมภปยาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติรตนานิอาจุกโตจุตินทโรมังกโลนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกจัปปันนรังสิโยทัสสะหัสสะโลกธาตุโยภรันตาตาสัจจาเทติเอสะโสทิงกโรตุโนนาวุติรตโนเปโตสุมโนนามนายโกกัญจนาจรสังกาโสนาวุติสหัสสายุโกอุเปโตปุณตะกุเนหิสัมปสันตหิเตสโกกโรตุโนมหาสันติงอารกยัญจะสุขังสัตตาอาสิติรตโนเพโทสัตติสหัสสะอายุโกเรวะโตนามาสัมพุทโธสัมปโลกุตตโรมุนิตาสัสริเรเนพัตตาปภามาลาอนุตตราปรันตายโยชเนนิจังสัทธาโสทิงกโรตุโนโมปิโตนาม
สัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกสังสารสากเรสันเตภะหุโมเจติทุกขโตอัตตปัญญาสารตนังอาจุกโตมหามุนิโอภาเสติติสาสัมภาสัทธาโสติงกโรตุโนอโนมัทานสีสามโพนโตเตชันสีตุรติกโมอันตปันนาสรตโนโอภาเสนโตสเทวเกนิพพานปาปะโกโลเกวัสสัสตสหัสสายุกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาปตุโมนามสัมพุทโธโลกเจโธนราสโพอันตปัญญาสารตโนอาทิตโยววิโรจติวัสสัสตสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนโสปิปุณโตการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอัตตาสิติรตโนเพโทนารโทสัมปตามโตนิรันตรังติวาราติงโยชนังปรเตปภานาวติวาสสหัสสานิทัตวาโลเกวินายโกโมเจติตุกโตสัตเตโสปิโสติงกโรตุโนอัตตปันนาสรตโนปตุโมตโรมหามุนิตาสปากติการังสีปรันติทวาตัสโยชเนวัสสัสตสหัสสานิทัตวาโลเกมตันตโตโมเจติพันธนาสัตเตโสปิปาเลตุโนสัตตาอัตถาสิติรัตนานิอาจุขโตมหามุนิสุเมโทนามสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกตัสสะปากติการังสีปรันติโยชนังสัทธาปาเลตุโนสัทธาพุทโธปเยหิวิวิเทหิจปัญญาสารตโนเพโทสุชาโตนามนายโกเหมวันโนมหาเวโรมหาธรรมวิโนตโนนาวุติวัสสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนโสปิปุณโตการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอาสิติรตโนเพโทปิยทัสสิมหามุนินาวุติวัสสหัสสานิทัตวาโลกาคณายโกโสปิสัพพคุณโนเปโตสัมปโลกสุขัมปโตสัมปโตสังวินาเสนโตสัมพังโสติงกโรตุโนอสิติรตโนเปโทอันตตาสินราสโพวาสัสตสหัสสานิโลเกอันทาสินายโกตัสสะปากติการังสีปรันติโยชนังสัทธานิรันตรังทิวาราติงนาโทโสติง
งกโรตุโนธรรมทัสสิจะสัมพุทโธอสิติหัตถโมคขโตอติโรจติเตเจนะสะเทวะตุรมานุเตวะสัสสะตสหัสสานิทัตตวาโลเกมหายโสสัมปสันเตปโมเจติพยาราคตุโนสัทธาสิทธาโทนามสัมพุทโธสัตติรัตนโมคโตติภเวโสติชนะโกสัตตาสหัสสะอายุโกสังสารสาคาราโลเกสันตาเรตวาสเทวเกนิพพาเปติจโสสันทาสัทธาโสติงกโรตุโนสัตติรัตนโมเปโทติโสโรกักนายโกอนุปโมอัสสทิโสอตุโลอุตตโมชิโนวาสัสสะตสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนอารกยัญจะมหาสุขังโหตุโนตัสสะเตจะสาอัตตปันนาสรตโนปุตโตโลกังกนายโกจะนำผู้จังวิโรเทนตัวนิพพาเป็นตัวสัตเทวเกณวุติวัสสหัสสานิตตวานโมเกมหายโสอุตตรันโตปะหุสัตเตสัทธาโสติงกโรตุโนอสิติรัตโนเปโตวิปัสสิโลกนายโกปปานิทาวเตตาสัสมันตาสัตตโยชเนโสปิเทวมโนสานังพันธนาปริโมจลิอสิติสหัสสายุโกนาโทโสติงกโรตุโนสัตตติหัตถโมเพโทสิกินาเมสนายโกปภานิทาวเตตาสัสมันตาโยจนาตเยโสปิอตุลโยสัมพุทโธสัตตติสหัสสายุโกกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาเวสสภูนามาสัมพุทโธเหมรูปสมุปโมสันติรัตนโมเปโทสันติจะสหัสสายุโกพระมเทวมโนเสหินาคาสุรติเชหิวาปุจิโตปิสัทธานาโทสัทธาโสติงกโรตุโนตาลิสรตโนเปโทกกุสันโตมหามุนิตาสกายานิจรันติปภาตวาตสโยชเนจัตตาลิสสหัสสานิตาสอายุอนุตตโรกโรตุโสสัทธานาโทอายุงสุขังพลัญจโนโกนาคัมมนะสัมพุทโธติงสหัสสะสมุขโตติงสวาสสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนธรรมามเตนะตาเปตาเทวสังฆังสุราลเยมหิตะเลจะชนะตัง
ตถาโสติงกโรตุโนกัสสะโพนามสัมพุทโธธรรมราชาปพังกโรวิสติหัตถโมเปโตวิสัสสหัสสหายุโกอนุปโมสมะสโมเทวสัทธาอนุตตโรกโรตุโนมหาสันติงคารกยัญจะจยังสัทธาอัฏฐารสหัสโทเปโทโคตโมสักกยวัตโนสัพพัญโยสัพพติลโกสัพพโลกสุขาปโทสัมพุทโธสัพพธัมมานังปะเกหิภากยวายุโตวิชชาจรณะสัมปันโนโสตยาโรกยังตถาตุโนอัมปาติตาจะสัมพุทธาอเนกสัตตโกติโยสัพพโลกมพิญญายสัพพสันตานุกัมปิโนสัพพเวรปยาติตาสัพพโลกสุขาปทานสัพพโทสังวินาเสนตาสัพพโสติงกโรนตุโนอนาคเตจะสัมพุทโธเมตตโยเทวปุจิตโตมหิติโกมหาเทวมหาสันติงกโรตุโนสัพเพปัจเจกสัมพุทธานิโรธชานโกวิธานิราลยานิราสังฆาอัปปมัยยามเหสโยทุเรปิวินัยเยติสวาสัมปัตตาตังกเนนะเตสันติติกะปะเลกัตวาสัทธาสันติงกโรตุโนสวากขาตาติสัมปันโนธัมโมสัพปริยาติโกสังสารสากราโลเกตาเรติจินโคจโรกิเลสชาลวิทังสีวิสุทโธปุตตะเสวิโตนิพพานกัมมโนสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนศีลาติคุณสัมปันโนสังโฆมัคคปะเลติโตจิตตินทริโยจิตตปาปอนตากินายโยอนุตตโรอนาสวปริสุทธโธนิราสาโสภวาภเวนิพพานโคจโรสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนอัญญาตะโกนทัญญาเถโรรัตตัญโยนังอะโกอาหุธรรมจักกาภิตมโยสัทธาโสติงกโรตุโนวาปัสเถโรมหาปัญโยมหาตมวิโนทโนมหาสันติกโรโลเกมหาสันติงกโรตุโนภัสสิโยภัสสสิโลจตากินัยโยอนุตตโรโลกัสสจริโตเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนมหานามโมมหาปัญโยมหาธรรมวิทูสุโตมหาขีนาสวเถโรมหาสันติงกโรตุโนอันตจิตเถโรมหาปัญโยจิตตมาโรจิตตินทริโยจิตตปัญจติโกโลเกสัทธาโสติงกโรตุโนอนุปปิกทังสุตวายโสเอกากมานโสอาคธรรมมโนปัตโตโสทาโรคยังตถาตุโน
จัตวาติกาจะปัญญาสะเถรังกิสหายกาปัตวานะปรมังสันติงสัทธาโสติงกรณตุโนเยติงสัพพัทธวาคิยาโรเปนะตุระวันนิโนขีนาสวาวสีปุตาเตกรณตุอนามยังอุรุเวลกาสโปปิมหาปริสานโมตโมตปิโตอาคาธานามิสัทธาโสติงกรณตุโนโยนะติกาสปัตเถโรปุญญาเกโตอนุตตรสสังโฆศิรสัมปันโนตตาโสติงกรณตุโนธรรมปัจจลิโตสันโตโยเถโรขยากาสโปสังยุตโตภวนิเตเหสทาโสติงกรณตุโนโตกนาทังสเปตวานปัญญวันตานปานินางปัญญายสาลิโกตัสสกลังนาคติโสลสิงสาลิโกตมหาปัญโยปัตโมอาคสาวโกธรรมเสนาปฏิเสธโทสัทธาโสติงกรณตุโนปาทังกุลิกมัสเตนะเวชยันตปกรรมปโนปัตเวงมหาติงสัพพังสมัตโถปริวัติตุงโมกัลลาโนมหาเถโรสุติโยอาคาสาวกโกอิทธิมันตานังโสอาโคสัตตาโสติงกรณตุโนมหากาสปัตเถโรปิโอตัสสะตนาการนิโพตุตะกุณากานิกิตโตตติโยสัตตุสาวกโกอรัญญวาสาภิรโตปังสุโกรัตโรมุนิสุขตัสสะสนัตโรสัทธาโสติงกรณตุโนอาปาติหานาปาติยาสเตกิจจายโกวิโตวินัยเยอาคเนกิตโตอุปาลิสัตตุวันนิโตวินัยเยปารมิปัตโตวินัยโคจโรมุนิกโรตุโนมหาสันติงโสทยาโรขยังตถาตุโนอนุโรธปมหาเถโรเทปจักขุนโมตโมยาติเศษโตภะคะวะโตโสทยาโรขยังตถาตุโนโอจากุริกานังอาโคปติโยสุสมาหิโตกาลิโกทายาปุตโตจัตตาโสติงกโรตุโนอานันโตปุตตุปัฏฐาโกสังกิติสาตุสัมมโตปะหุสุโตธัมมตโรสัทธาโสติงกโรตุโนกิมิโลสิริสัมปันโนมหาสุขสมาปิโตมหาขีนาสโวจาโตมหาสันติงกโรตุโนครุวาสังวติตวานปัสสันโนพุทธศาสเนภคุจารหตังปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนกุลัมปัสสะทัชนะโกกาลุทายเยมหิติโกเอตตังคาติโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนเตโตธรรมกติกานังเป็นนางเวทานปารโกปุณโนมันตานิยาปุตโตเทโรโสติงกโรตุโนปารทวาโจมหาเทโรสิหนาทานโมตโมตปิโตอาคาธานามิ
สัทธาโสติงกโรตุโนตังเกตปาสิตมัจฉังเวทาเรนวิชานโกตัจจาโนภวนิสเนโหเทโรโสติงกโรตุโนละกุณตปาติโยเทโรมันจุสรานโมตโมตปิโตอาคาธานัมหิตถาโสติงกโรตุโนอรณวิหารินังอาโคทากินายโยอนุตตโรสุโพธิพุทธธรรมโนเทโรโสติงกโรตุโนอรัญญวาสินังอาโคเรวโตคติรวนิโยวิเวกาภิรโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนยายีนังอุตตโมเทโรกังขาเรวตนามโกสมาธิญาณกุสโลสัทธาโสติงกโรตุโนโสโนจักโกเลวิโสปิอารัตวิริยานโมตโมปหิตันโตสัทธาเทโรโสติงปาสุงกโรตุโนกัลยาณวากรณานังโสโนกุติกันโนปิจอาโคติวันนิโตเทโรโสติงปาสุงกโรตุโนลาภินโมตโมเทโรสิวลิอิสิวิสุตนโสรโตปัญจยาติมิสัทธาโสติงกโรตุโนสัทธาทิโมตานังอาโควังกะลิอิตินามโกปาโมจจปะหุโรเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนราหุโรพุทธพุทโตปิเขขากามานโมตโมทายาโทสัพพธรรมเมสุมหาสันติงกโรตุโนสัทธายาปาปจิตวานรัตถปาโลปรังกมิเอตตังเขติโตเยวสัทธาโสติงกโรตุโนคุณทธาโนมหาเถโรสลากังปัตมังคโตตติโตเยวทานามิทธาโสติงกโรตุโนปฏิภาณวันตานัมปิอาโคติตุตวันนิโตวังกีโสอะระหะเสโทสัทธาโสติงกโรตุโนสมันตปาสาธิกานังอาคาธานัมหิตปิโตอุปเสโนวังคันตปุตโตสัทธาโสติงกโรตุโนทัพโพมันละปุตโตเทโรเสนาสนปัญญาปโกทปิโตอาคาธานัมมิสัทธาโสติงกโรตุโนปิลินทวันจะสมโนเทวตานังปิโยอาหุทปิโตอาคาธานัมมิโสทยาโรกยังตถาตุโนภาหิโยทารุกิริโยขิปปาภิญญาณโมตโมกโรตุโนมหาสันติงอาโรคยัญจะชยังสัทธากุมารกัสสปะเทโรจิตตกถินโมตโมมิชาวิตากุปัจเจโทสัทธาโสติงกโรตุโนปฏิสัมปิตาปัฏฐานังอาการตานัมหิตปิโตโกติโตอะระหะเสโทสัทธาโสติงกโรตุโนอัปปาภาโทมหาเถโรอัปปาภาทานโมตโมภากุโลอะระหะจาโตสัทธาโสติงกโรตุโนปุเพนิวาสเวทินังอัคโคติพุท
ตวันนิโตโสปิโตนามโสเทโรสัทธาโสถิงกโรตุโนมหากัปปินาเทโรปิภิกขุโอวาทโกอาหุกุสโลโอวาททานเนตถาโสถิงกโรตุโนภิกขุโนวาทกานาโคนันทโกอิติวิสุตโตปาเลตุโนตถาเทโรโสถิงภาสุงกโรตุโนอินทริเยสุขุตตตวารโรอาคาธาเนติโตอาหุนันทันเทโรวสิปัตโตสัทธาโสถิงกโรตุโนเตโชธาตุกุสลานังอาคาธานามิทาปิโตสาคโตนามโสเทโรโสถิงภาสุงกโรตุโนสัญญาวิวัตกุสโลปทานโนภาวนารโตโพธติโสมหาปันโทมหาสันติงกโรตุโนจุลปันตกันเทโรปิมโนมยาปินิมิโตตปิโตอาคาธานัมหิสัทธาโสถิงกโรตุโนปฏิภาณยกานังตุอาคาธานัมหิตปิโตราโตเทโรมหาโสถิงกโรตุโนอนามยังโลกจิวรธรานังภิกขุนังอุตตโมอาหุโมคราชมหาเทโรมหาสันติงกโรตุโนวิมโลวิมลปัญโยสุรูปสุสมมาหิโตระโชนลิมปฏิคันเทมหาสันติงกโรตุโนธรรมปาโลมหาปาโลมหาธรรมตโรยติมหาขีนาสวโลเกมหาสันติงกโรตุโนจักขุปาโลมหาเทโรปทานโนศิรสังวุตโตปหิตัตโตมหากายโยมหาสันติงกโรตุโนสัพพเวรพยาติโตนารโตอาสวะขโยมหาสันติกโรโลเกสัทธาโสถิงกโรตุโนปุถทโพชายนิรโตจินภัตติปรายโนสัทธัมมสวโนเทโลสัทธาโสถิงกโรตุโนปัจฉิมภวสัมปัตโตโคตโมภาวนารโตราคะขยมโนปัตโตสัทธาโสถิงกโรตุโนเสนาสเนสุสัพพายังลัทธาชานังสมารปิโกติโกโพธชายันโตสัทธาโสถิงกโรตุโนโพเทปสันนมานโสสุปาหุปัญจลีกโตขีนาสววติปุตโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสนายภัสสุโตวันนิโยสุสมาหิโตสัตโตยาเยวเนวาสิสัทธาโสถิงกโรตุโนโอติโยวินัยตโรอติกันโตนรามเรธาเรนโตอันติมังเทหังสัทธาโสถิงกโรตุโนวิมโลวิรโชจันโลชาโตปันตระเกตุนาพิมพิสาราตโชเทโรสัทธาโสถิงกโรตุโนรัมมารัญเยวติตวานภาเวนโตกุสลังปะหุงโยคังเขมมโนปัตโตสัพพิโยสันติงกโรตุโนปุเพนิวาสังชานันโตเทปจักขุวิโสทโนนาคิโตระระหังปัตโตโสทยาโรขยังตถาตุโน
ปาติโมกขมโนปัตโตวิจโยรัญญโคจโรลาภาลาภิตถาสังสีสัทธาโสติงคโรตุโนตันหาชตังวิชเตตวาวัตเตตวานวิปัสสนังสังกรากิโตมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนอรัญญวาสาภิรโตภวเนติสมุหโตธัมมานังปารมิปัตโตอุตตโรปาตุโนภยาปุเปปุญญานิกัตวานะปุปโยคังสมารปิอุตโพระหตังปัตโตสัทธาโสติงคโรตุโนสมาปันติสมาปันโนจรพิญโยมหิติโกสิวโกพุทธชายันโตสัทธาโสติงคโรตุโนสัตตาริยธโนเทโรตนิโยธัมมสาคโรวันตสังสารคมโนสัทธาโสติงคโรตุโนปัญจขันเตปริญญายภาวยิตวานเนปุติงปัตตวานปรมังสันติงโพธิโยปาตุโนภยาอุปนิสยสัมปันโนอุจจโยปุตตมามะโกโลกาตปัสสุโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนปุตตาปัสสะทะสัมปันโนปัปปเจกินัสสาสเนสัญจโยนามโสเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนมารัญจโยมหาเถโรรามเนยโยมหิตติโกนิพพานนินจิตโตโสสัทธาโสติงกโรตุโนอุปปาปัญจปุญญัญจเวติวัตโตอนาสโวเวรัตเถโรระหัปปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนปุณณมาสมหาเถโรปังสุโกรัตโรยติปุปปกิจจวิติงกัตตวามหาสันติงกโรตุโนปัญจจินโนปัญจชโหปัญจจุตตริภาวโนปัญจสังฆาติโคเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนโพเทราคังวิจารเรนโตจินปันติปรายโนเทลันทสิโสวังสัทธโรสัทธาโสติงกโรตุโนปัญโยปันนานิอภโยนิกันตินาติชีวิเตอจิโตโสมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิวัตเนสเยปุญเยกัตตวาสัมพุทธปฏิมากุลาเถโรระหัปปัตโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสิธรรมทายาโทเถโรนิโครธนามโกนิปานากรรมสันติโทสัทธาสันติงกโรตุโนติโสวิจจาอนุปัตโตสุขันโทนามโสระหาสัพพปาปปริขีโนสัทธาโสติงกโรตุโนนันติโยสัทธาสัมปันโนจิตกเลโสมหาเถโรอภิญญาปารมิปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนกิเลสาชาปิตาเยนะจิตธรรมรเตนะโสธรรมาระปุตตวิมโรสัทธาโสติงกโรตุโนเทวโลกมนุเสสุอนุพุทธวาวิโพติโยติสัทเทโรมหาปุตโตมหาสันติงกโรตุโนสุวิมุตโตมหานาโคติหิวังเกหิมุตตะโกสุมังกโรมหาเถโรมหาสั
สันติงกโรตุโนนิราคโรนิราสาโสมลคีรวิโสทโนวิเวกาภิรโตโคโตสัทธาโสติงกโรตุโนปวิเวกมโนปัตโตกิริมานันทนามโกภาเวนโตกุสเลธัมเมสัทธาโสติงกโรตุโนโพธิสาสนมารัตโตสมิติภาวนารัตโตสมิติคุณสัมปันโนสัทธาโสติงกโรตุโนอาราจิตจิโนสันโตโชติเถโรมหาระหาวิโมตโตสัพพสังสาราสัทธาโสติงกโรตุโนเสนาสนานิปันตานิเสวันโตชานมาราปิชรพิญโยมหาจุนโทสัทธาโสติงกโรตุโนชันนาเทโรสหชาโตสุนันโตจินสาสนังโยกะเขมมโนปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนเมขิโยปุตโตปัฏฐาโกจินปาติปรายโนมิจฉาวิตากุปัจเจโตสัทธาโสติงกโรตุโนอุปวานโนมหาเถโรมหากายโยมหาระหามหิติโกมหาเตโชสัทธาโสติงกโรตุโนสังเกตโยโจรธรรมโนสัพพสังโยชนะขโยปาเลตุโนสัพพพยาโสทยาโรขยังตถาตุโนปัญหาพยากรเนเจโกเมตตาชานรโตยติโสปาโกปายสัมปันโนสัทธาโสติงกโรตุโนเขตสัมปัตติสัมปัตโตวัฏมาโนวโสตินาสุมโนอรหาชาโตสัทธาโสติงกโรตุโนปิโยเทวมนุสสานังสานุเตโรปะโหตุโตเมตตาญาเยตโมคาติสัทธาโสติงกโรตุโนโยจะปุเพกตังปาปังกุสเลนะปิติยติอังคุลิมาโลโสเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนวิปัสสนาตุราเยปิเถราสมัทยานิกาขีนาสวามหาเตชามหาตมวิโนทนาชานิกาชานิกาเยปิธรรมาภิสมยาทโยสัพเพโสติงสัทธาเทนตุชยมาโรคยมายุโนราตัญโยนังติขุนีนังโคตมิจินมาตุชาทปิตาอากาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนมหาปัญญานมัคคันธาเขมาเทริติปากตาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสติงกโรตุโนเทริอุปรวันนาจะอิทธิมันตินะโมตตมาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสติงกโรตุโนวินัยทารีนังอัคคาปตาจาราติเวสุตาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนธรรมกติกปวราธรรมทินนาตินามิกาทปิตาอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนชายิกานังติกุณีนังนันทาเทเรตินาเมสาอาคาธาเนติตาอาหุจธาโสติงกโรตุโนอาราทเวริยานังอาคาโสนาเทเรตินามิกาทปิตาตาตถานามิสัทธาโสติงกโรตุโนติปจักขุปานังอาคาภคุลาอิติวิสุตาวิสุต
นยนาสาปิสัทธาโสถิงกโรตุโนกุณทละเกสีภิกขุณีจิปปาปิญญาณมุตตมาตปิตาเยวทานามิกถาโสถิงกโรตุโนเทรีภัตตกาปิลานิปุปปชาติมนุสสริตาสังเยวะภิกขุณีนางอาคาโสถิงกโรตุโนเทรีตุปัตตกัจจานามหาปิญญาณมุตตมาจิเนนะสุขทุกขังสาสตาโสถิงกโรตุโนโลกจิวรธารีนางอาคากิสาปิโคตเมตปิตาอาคาฐานามิสัทธาโสถิงกโรตุโนสิงคาลมาตาภิกขุณีสัตตาทิมุตตานมุตตมากโรตุโนมหาสันติงอาโรกยัญจะสุขังสัทธาอัญญาภิกขุนิโยสัพพานานาคุณตราภะโอปาเลนตุโนสัพพปยาโสกโรคาติสัมภวาโสตาปันนาทโยเสขาสัทธาปัญญาศีลาธิกาภาคโสกะเลสัทหนาสัทธาโสถิงกโรตุโนสุมาโนสุมาณจโรอรวาเลระปัตตโกจัมเปยโยมุจลินโทจะกัมปโลปุจกิสโรกาลนาโกมหากาโลสังฆปาโลมโหทโรมณิกันโทมณิอาคินันทนาโกปนันทโกวรุณโนตตรัสโทจะกุงกุวิโลปลาละโกจิตรนาโกมหาวีโรชัพยาปุตโตจะวาสุกีการหาโคตโมปุจกินโทอังคิตุมัสิโกตถาโจโลตโรหะอิจัตโตนาคาเอราปทาทโยอาสิวิสาโอรวิสาเยสัพเพนยนาวุธาชรัตถาวาตลัตถาวาปัปปเตยานาทิจารากรณตุโนมหาโสถิงอายุมาโรกิยังสัทธานิจจามตันนิกาเปตาอุสุสัตติจโรมกามังสปินทาทโยเปตาเปตาเวมานิกาทโยปาเลนตุโนสัพพยาสัทธาเตสุขิโนสัทธาเยปหาราตสัมภรภรยาสุรคนาจะเยเวปจิตตาสุรคนาจันทาสุรคนาทโยสัพเพเตติมหาเตชะภูตยากนิวารณากรณตุโนมหาโสถิงอาโรคยัญจะจยังสัทธาเยยังขาสัตตสหัสสาคุมมาคาปิลวัตถุกาอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสะสิโนสัพเพติสรณายักขามเหสักขาจุตินทรากรณตุโนมหาโสถิงอาโรกยัญจะจยังสัทธาจะสหัสสาเหมวตายักขานานาตวันนิโนโพตปูชายนิรตาสัทธาโสถิงกรณตุโนสาตาธิราติสหัสสายักขานิราติวันนิโนนานาปปายสัมปันนาสัทธาโสถิงกรณตุโนเวสามิตาปัญจสตายักขานานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุงสัทธาโสถิงกโรตุโนกุมพีโรราชกหิโกเวปุลลาสนิเวสนังปิโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปยิโรอาสติโสยาเขหิปริวาโรสัทธาโสถิงกโรตุโนปุริมันจติสังโล
ราชาทัตรัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสปะหวะอินทนามามหาปลาโสราชาสหปุตเตหิสัทธาโสติงกโรตุโนทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตังปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสปะหวะอินทนามามหาปลาวิรุณโหสหปุตเตหิสัทธาโสติงกโรตุโนปัจฉิมันจติสังราชาวิโรปักโขปัสสาสตินาคานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสปะหวะอินทนามามหาปลาวิโรปักโขสปุตเตหิสัทธาโสติงกโรตุโนอุตรัญจติสังราชากุเวโรตังปัสสาสติยักขานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสปะหวะอินทนามามหาปลากุเวโรสหปุตเตหิสัทธาโสติงกโรตุโนปุริมังติสังทัตรัตโถทักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิโรปักโขกุเวโรอุตรังติสังจัตตารโรเตมหาราชาตมันตาจตุโรติสาทัตถนามานาอัตถังสุตตาโสติงกโรตุโนเตสังมายาวิโนทาสาอาคุงวันจนิกาสัทธามายาปุเทนตุวิเทนตุวิโตจวิตุโตสาจันตโนกามเสโทจะกินลุคันตุนิคันตุจะปนาโทโอปมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจินตเสโนจะคันทาโพนโรราชาจะเนตโพวโรปัญจสิกโขเจวติมปรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาจะมหาปลาโมตมานาสัทธาโสติงโนกรณตุอานามยังมหันตานาคสานาคาเวสาลาสหตาชกากรรมปลาสตลาจาปิเมรุปาตสิตาปลายามุนาทัตราธาจะสัพเพนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโนกรณตุอานามยังมหิตติกาสุปันนาเยนาคราเจมหาภเลกเหตวาจินเกเตวะปะขันติงตุนเพปลาเตโพตสรณาสัพเพโสติงกโรนตุโนสัทธาปัทพยาโปจะเตโชจะวาโยเทวามหิตติกาอุปจาเรนนิพพัตตาสัทธาโสติงกโรนตุโนวรุณาวารณาเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตาการุณิกาสัพเพสัทธาโสติงกโรนตุโนปันนาสโยชนายาเมวิมาเนรัตนามะเยติโตตเมวิหันตวานาสุริโยโสติงกโรตุโนจันโทสีตกโรโลเกปปายุจริโตทโยมหันตการวิทังสีสัทธาโสติงกโรตุโนเวนตุจัสหัสสีเทวะอัตมาจตุเวยมาจันทาสุปนิสาเทวาเทวาสุริยนิสิตาพุทธสมามกาสัพเพสัทธาโสติงกโรนตุโนนาคาตานิปุระคัตวาเทวามันทวลาหากาสักโกปุรินทโทเศธโทสัทธาโสติงกโรนตุโนมหันตาสหภูเทวาช
ชลมากิสิขาริวะอริตตกาจโรชาจะอุมมาโปมปนิพาสิโนวรุณาสหธรรมมาจะอาจุตาจะอเนจตาสุเรยรุติราเทวาเทวาวาสวเนสิโนตเสเตตสัทธากายาสัทธาโสถิงกโรนตุโนสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิตาปโตสิกาเทวาเทวามโนปโตสิกาอัฏฐาปิหารโยเทวาเทวาโลหิตวาจิโนปารคามหาปารคาสัพเพเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะกายาสัทธาโสติงกโรนตุโนสงกากลัมภาอรุณาอาคุงเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคุงเทวาวิจักขณาสัทธามันตาหารคจามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคปัจจุนโนโยติสาสววิวัสสติกเสเตตัสสะกายาสัพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันละวันโตยสัสสิโนโมทมานาจินทานาสัทธาโสติงกโรตุโนโลกตาตุสหัสเสสุตตัสสเววสมันตโตเทวาทโยปานคณาสัทธาโสติงกโรตุโนเทมิยากันตกายาจะโชตินามามหิติกาลัมพีตกาลามเศรษฐาสัทธาโสติงกโรตุโนชลัทธาจักรัตถันเยเทวากาสัตตกาทโยยากคันตาปกุมพันธาปิสาจาเยมโหรคาเมตจิตตาจะสัพเพเตโสติงปาสุงกโรนตุโนตาวติงสาจะเยเทวายามาเทวามหิทธิกาตุสิตาจะมหาเทวานิมมานรติโนมราวสวัตติสุรติโนสัพเพเทวาสวาสวาพุทธปูชายนิรตาสัทธาโสติงกโรตุโนพระมาโนปาริสัชชาจะเยจะพระมปุโรหิตามหาพระมาจะสัพเพเทปตมัชฌานสันติโนเมตตาวิหาริโนสันตาสัมพุทธัสสะปรายนากโรนตุโนมหาโสติงเสกขาเสกปุถุชนาปริตาภาปมานาภาพระมาจาภาสราตถาพุทธปูชายนิรตาตุติยาชาณสันติโนเมตตากรุณิกาสัมเพตาปสัมสหิเตสิโนกโรนตุโนมหาสันติงโสติมาโรกยมายุวังปริตตสุภาพระมาโนอัปปมาณสุภาจะเยสุปกินหาจะพระมาโนตติยาชาณสันติโนปปายปรณาโลเกพุทธชานรตาสัทธาอหิงสาสัพพสัตเตตุสัทธาสันติงกโรนตุโนเวหะพลาปิพระมาโนจตุทัชชานสันติโนเสกปุถุชนาเสกขากทาสันติงกโรนตุโนสัมปัตติยานะหายันติพระมาโนจินสาวกาอวิหานามกาสัพเพสัทธาสันติงกโรนตุโนอัตตปานามพระมาโนจตุทัชชานสันติโนพระมวิหาริกาสัพเพโสติงภาสุงกโรนตุโนสุทัสสานามพระมาโนพิรูปาชานโพธิโนอปุนากัมมนาการ
เมสันติงปาสุงกรณตุโนพรหมวิหารสัมปันนาจินพันติปรายนาพรหมาโนสุทัสสีนามสทาโสสิงกรณตุโนอากนิฐาจะพรหมาโนเจตาสัพพกุเนหิจะปะหินภวนิสเลหาสัทธาโสสิงกรณตุโนปัตมาโรปะพรหมาโนสัพพโรปะวิราคิโนจินภัตติรตาสัพเพสัทธาโสสิงกรณตุโนตุติยาโรปะพรหมาโนเหตาชานวิราคิโนจินภัตติรตาสัพเพสัทธาโสสิงกรณตุโนตติยาโรปะพรหมาโนเหตาชานวิราคิโนจินภัตติรตาสัพเพสัทธาโสสิงกรณตุโนจตุถาโรปะพรหมาโนเหตาชานวิราคิโนจินภัตติรตาสัพเพสัทธาโสสิงกรณตุโนเวเทเหปรโมยานเนจัมปุริเปปุรุมพิจเทวยัคขปิสาเจหิสัตติงวิชชาธราทโยอากาสัทธาจะพรหมาโนชรัตถาจันตริกขจาทวิปัฏฐาทโยเยสัตตาสัทธาโสถิงกรณตุโนมารเสนวิกาตัสสตินาสดุปชายโนเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมัสสุโนนานาคุณวิจิตตัสสะโรปกายาสัสสะตุโนสัพพเทวมนุสสานังมารพันธวิโมจิโนเมตตาภเลนะมหตาสัทธามังคลมัสสุโนสัพพัญญุตาธิกายาสัทธรรมกายาสัสสะตุโนจักขาทยโคจรัสสาปิโคจรัสเสวะภูริยาเตโจปะเลนะมหตาสัพพมังคลมัสสุโนรูปกายสัทธิสัสสนิมมิตาสมเหสิโนธรรมัสสวะตุโนสักเกเทวานังสุขตาปฏิเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมัสสุโนสิกิตวามานุเตเตเวโมจยิตวาสเทวะเกสังขาเรปัจจหันตัสสะเนพุตตัสสะมเหสิโนมหันเตนานุภาเวนัสสัพพมังคลมัสสุโนจตุราสีติสหัสสธรรมขันธัสสะเตชัสสานวังคัสสาสนัสสะปินวโรปุตตรัสสะจะสัพพปาปะปะวาเหนะสัพพมังคลมัสสุโนมหาโตริยสังฆาสปุญญาเขตัสสะตาทิโนปะหินะสัพพปาปัสสะสีราติขันธทาริโนมหาเตชานุภาเวนะสัพพมังคลมัสสุโนปาตาเลปุตลากาเสเทวยัคขปิสาจกาวิชชาตราจคันทัพพานาคกุมพันธรักขสาสัพเพสมานุภาเวนะสัพพมังคลมัสสุโนอิเจวะมุปปาตสันติงโยวัฏยสุนัยวาวิชัยสัพพปาปานิวุฒาตัญจะภวิสสติ สุธิกามโอลเพสุทิงสุขกามโมสุขังลเพอายุกามโมลเพยา
โยมปุนตะกาโมลเพสุเตนะตัสสะโรธาภาเทนติวาตาปิตาทิสัมภวะอาการมรณังนันตินาเทววิสมโมสเรนะโจปาตปยังตัสสะโนปิปาตปยังตถานาสันติทุนนิมิตตานิปาปกรรมาติตานิจติขมายุมหาโสติงอารกยัญจะสัทธาภเวโยสุตวาปิมหาสันติงสังฆามังปวิเทนโรวิจเยเวริโนสัพเพนัสสัจเจหยปิโกยเตสัพพทาราปเตปิติงวิปัสติงนาวคาหติโรเกหินาปิโพยเตสวัสตุหิวิวัตเตยาตระเทเสวะโกวะกามปันหาการะกัสสะทยโยอุปปาตสันติโกเสนะสัพเพตันตสมันติเตยโมทิสวัตเตสันติงสัจจิวันจาปยชีวิตังโสโมจเตมหาทุกขาปะปะติสุขติงสัตตาเทวันทานเนนะกะเรวานิจโมปาตัสสันติยาปาลกาเทวราชาโนเตจสิริวิวันตนาปัตถปยาปาทิสัญญาตาอุปปาตาจันตะเลกาจาอินหาติจานิตุมปาตาปาปะกรรมสมุติตาตาภูมิปาตาวินาศสันติเตชะสุปาตสันติยานติทุกขปัตตายเนทุกขพยาปัตตายเนพยาโสกปัตตายเนโสกโหนตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปันติสิทธิยาทานังตถานตุสัพพายสิรังรักขันตุสัมปทาภาวนาภิรตาโหนตุกัจจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลังปัตตาปัจเจกานันจะยังภลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังปันธามิสัพพโสภ
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสทธาโสติภวันตุเตอานุภาพของอุปาทสันติผู้ใดสวดหรือฟังอุปาทสันติอันกล่าวแล้วด้วยประการชนี้บุคคลนั้นจะพึงชนะจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงจักเจริญด้วยคุณ5ประการคืออายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณความวิบัติย่อมไม่มาแผ่วพานย่อมได้รับความอิ่มใจในการทุกเมื่อยาพิษและศาสตราวุธย่อมไม่กล้ำกลายย่อมชนะข้าศึกทั้งมวลโรคาพยาธิย่อมไม่เบียดเบียนย่อมเจริญด้วยทรัพย์สินคารภัยจากมนุษย์อมนุษย์และสัตว์ร้ายน้อยใหญ่ย่อมสงบไปด้วยเสียงแห่งการสวดอุปาทสันติผู้ที่สวดอุปาทสันติแล้วอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปก็ดีที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีจะช่วยให้เขาเหล่านั้นพ้นจากมหันตทุกข์ย่อมเข้าถึงสุขในการทุกเมื่อทวยเทพเทวดาทั้งหลายท้าวพระยามหากษัตริย์ทั้งหลายจักเป็นผู้เจริญด้วยเดชและสิริมงคลด้วยกฤตยานุภาพแห่งพระคาถาอุปาทสันติเหตุร้ายอันเกิดจากภัยธรรมชาติมีแผ่นดินไหวและน้ำท่วมเป็นต้นเหตุร้ายอันเกิดจากฟากฟ้าเหตุร้ายอันเกิดจากสุริยุปราคาจันทรุปราคาเหตุร้ายอันเกิดจากบาปกรรมเหตุร้ายทั้งปวงจักพินาศไปด้วยเดชแห่งอุปาทสันติบทสวดมนต์มหาเมตตาครอบจักรวาลเมตตาพรหมวิหารภาวนาหรือเมตตาใหญ่จัดทำโดยพุทโธโลยีสำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวเมสุตังเอกังสมยังภะคะวะสวัสดิยังวิหารติเชตวันเนอนาถปินทิกาสะอารามเมตัตระโคภะคะวะภิกขุอามันเตสิเภคะวติภัทธันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจานโสสุภะคะวะเอตทะโวจาเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุริกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอโนทิตายะปริจิตายะสุสมาราทาย
จะเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทัสสาสุขังโสปฏิสุขังปฏิโพชตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมโนสานังปิโยโหติอมโนสานังปิโยโหตุเทวตาราขันตินาสอาคิวาวิสังวาสัทธังวากรรมติตุวตังเจตังสมาธิยติโมขวันโนเวปัสสิทติอสัมมุลโหการังกโรติโอตริงอาปฏิเวชันโตพระมโลปูปะโคโหติเมตตายภิกขโวเจโตวิมุตติอาเสวิตายภาวิตายภาหุริกตายญาณิกตายวัตถุกตายอนุทิตายปริจิตายสุสมารัตถายอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขาอาทิอโนทิโสวรณะเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสวรณะเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาวรณะเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาเวระอาพยาปัชชาอนีฆะสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปานาเวระอาพยาปัชชาอนีฆะสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพภูตาเวระอาพยาปัชชาอนีฆะสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุคาราเวราอาพยาปัชชาอนีฆะสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอาพยาปัญชาอนีฆะสุขีอัตานังปริหารันตุอิเมปัจจหากาเลหิอโนทิโสวรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพอิทธิโยเวระอาพยามปัญชังอนีฆะสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวระอาพยามปัญชังอนีฆะสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอริยาเวราอาพยาปัญชาอนีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนาริยาเวราอัพยามปัญชาอนีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ
เพเทวาเวราอัพพยามปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวราอัพพยามปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวราอัพพยามปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุอิเมสัตตหากาเลหิโอทิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมทัสหากาเลหิทิสาภรนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุราธิมายทิสายสัตตาเวราอัพพยามปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายสัตตาเวราอัพพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายสัตตาเวราอัพพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายสัตตาเวราอัพพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายอนุทิสายสัตตาเวราอัพพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายอนุทิสายสัตตาเวราอัพพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายอนุทิสายสัตตาเวราอัพพยามปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายอนุทิสายสัตตาเวราอัพพยามปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายสัตตาเวราอัพพยามปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายสัตตาเวราอัพพยามปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายทิสายปานาเวราอัพพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายปานาเวราอัพพยามปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายปานาเวราอัพพยามปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพดังขินายทิสายปานาเวราอัพพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายทิสายปานาเวราอัพพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายอนุทิสายปานาเวราอัพพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายอนุทิสายปานาเวราอัพพยาปัญชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ
ทักขินายะอนุทิสายปานาเวราอาภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทิมายทิสายปานาเวราอาภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายปานาเวราอาภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายทิสายภูตาเวราอาภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายภูตาเวราอาภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายภูตาเวราอาภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายภูตาเวราอาภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายภูตาเวราอาภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายภูตาเวราอาภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายภูตาเวราอาภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายภูตาเวราอาภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายทิสายภูตาเวราอาภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายภูตาเวราอาภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายทิสายปุคลาเวราอาภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายปุคลาเวราอาภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายปุคลาเวราอาภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายปุคลาเวราอาภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายปุคลาเวราอาภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปุคลาเวราอาภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายปุคลาเวราอาภยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังป
ปริหารันตุสัพเพทาคินายะอนุทิสายปุคราอเวราอัพพยามปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายปุคลาอเวราอัพพยามปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายปุคลาอเวราอัมพยามปัญชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายติสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยามปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยามปัญชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุอุตสัพเพอุตตรายติสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทาคินายติสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัมพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัมพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทาคินายะอนุทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปุราธิมายติสายเอียนทิโยอเวราอัมพยาปัญชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัญชิมายติสายเอียนทิโยอเวราอัมพยาปัญชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุนตรายติสายอิทธิโยเวราอัมพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะทาคินายติสายอิทธิโยเวราอัมพยาปัจฉาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปุรัตถิมายะอนุทิสายเอทิโยอเวราอัมพยาปัญชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารัน
ตุสัพพะปัญชิมายะอนุทิสายะอิทธิโยเวราอัพพยามปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุตตรายะอนุทิสายะอิทธิโยเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะทาคินายะอนุทิสายะอิทธิโยเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะเหติมายติสายะอิทธิโยเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุปริมายติสายะอิทธิโยเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายติสายะปุริสาเวราอัมพยามบัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายะปุริสาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายะปุริสาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายะปุริสาเวราอัพพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพพยาปัญชาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายะปุริสาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายะปุริสาเวราอัพพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายติสายะอริยาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายะอริยาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายะอริยาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายะอริยาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะอริยาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะ
อริยาเวราอาพยาปาชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพพุทธรายะอนุทิสายะอริยาเวราอาพยาปาชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปาชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวราพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายะอริยาเวราพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายทิสายะอริยาเวราพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะอริยาเวราพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายะอริยาเวราพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาเวราพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัญชามเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัญชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัญชามเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายะอริยาเวราพยาปัจชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายะอริยาเวราพยาปัญชามเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายทิสายะเทวาเวราพยาปัญชามเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายะเทวาเวราพยาปัจชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายะเทวาเวราพยาปัจชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะเทวาเวราพยาปัจชาเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรา
ทิมายะอนุทิสายะเทวะอเวราอาพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวะอเวราอาพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวะอเวราอาพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวะอเวราอาพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะเทวะอเวราอาพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวะอเวราอาพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุษสาอเวราอาพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุษสาอเวราอาพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะมนุษสาอเวราอาพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุษสาอเวราอาพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุษสาอเวราอาพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุษสาอเวราอาพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะมนุษสาอเวราอาพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุษสาอเวราอาพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายะทิสายะมนุษสาอเวราอาพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะมนุษสาอเวราอาพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราทิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอาพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอาพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอาพยาปัจฉา
อนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเทธิมายติสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุติอิเมหิทัสหาภาเลหิทิสาภรณะเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีรนังวัจเจตวะอภิรณายัปปคาตังวัจเจตวะอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวะอสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวะอปริยาทาเนนะวิเหสังเวชเชตวะอวิเหสายสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุขิโนสุขิตาตาโหนตุมาทุขิตาติเมหิอัตถาคาเลหิสัพเพสัตเตเมตายติติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพพยาปาทัปปริโยธาเนหิมุตจติติเมตตาจเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธรรมวิหารภาวนานิทธิตาบทกรวดน้ำและแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพพยาปัชชาโหตุจงเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหตุจงเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลอิทังเมมาตาปิตูนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมคุรุปัชชายาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชชายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์จงมีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขพระพุทธศาสนาฝากเสียงลอยมาบอกบรรดาญาติโยมที่มีใจใช้ธรรมฉโลมที่มีใจใช้เพลงฉโลมบอกบรรดาญาติโยมให้ฟังคลื่นนี้
สถานีตั้งไม่ไกลไม่ไกลตั้งอยู่ทั่วเมืองไทยชวนคนไปทำดีเชิญฟังกันทั้งวันดีเจสร้างสรรค์พากันสุขีใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้ใครอยากฟังธรรมเชิญทางนี้หรืออยากฟังเพลงดีๆเปิดคืนนี้นะคุณสถานีพระพุทธศาสนาฝากเพลงลอยมาย้ำชาวพุทธสร้างบุญธรรมะจะติดตามตัวคุณธรรมะจะชี้นำใจคุณที่สุทรงท่านหนุนไว้ให้คุณมาสานสถานีที่ล้ำค่าชี้นำธรรมะเพิ่มปัญญาแตกฉานสอบถามธรรมะข้อใดเชิญลองถามไทยเรื่องที่อยากถามมีธรรมสลับกับเพลงเพราะมีธรรมสลับกับเพลงเพราะและดีเจชอละไว้เป็นเพื่อนคุณสถานีที่ล้ำค่าชี้นำธรรมะเพิ่มปัญญาแตกฉานสอบถามธรรมะข้อใดเชิญลองถามไทยเรื่องที่อยากถามมีธรรมสลับกับเพลงเพราะมีธรรมสลับกับเพลงเพราะและดีเจชอละไว้เป็นเพื่อนคุณถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์
สวดมนต์ เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละระหว่างด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ สามารถรับฟังผ่านโทรศัพท์มือถือระบบ Android ได้ โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยแอปพลิเคชันนี้มีสถานีวิทยุรวมกันอยู่ทั้งสิ้นเกือบ50 สถานีทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยสาธุชนรับฟังได้อย่างอิสระเลือกรับฟังสถานีใดก็ได้รายการคดีโลกคดีธรรมนั้นออกอากาศผ่านทางแอปพลิเคชันนี้วันละ6 เวลาแต่ละสถานีนำออกอากาศต่างเวลากันตั้งแต่ช่วง 9 นาฬิกา 10 นาฬิกา 11 นาฬิกา 13 นาฬิกา 17 นาฬิกาและ 1 นาฬิกาติดตามรับฟังได้ทุกวันขอเริ่มต้นข่าวประชาสัมพันธ์งานมอบรางวัลเสาอโศก
ผู้นำศีลธรรมประจำปีพระพุทธศักราช 2568 โดยสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยนายกสมาคมพลเอกธงชัยเกื้อสกุลเป็นผู้อำนวยการจัดงานดังกล่าวขึ้นในงานนี้ได้รับความกรุณาจากท่านพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้มอบรางวัลงานนี้จัดขึ้นในวันพุธที่14 พฤษภาคมพระพุทธศักราช 2568 คือวันพรุ่งนี้เริ่มงานตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปในภาคเช้ามีการบรรยายพิเศษหัวข้อเรื่องธรรมนาวาวังโดยพระราชยานวัชรชิโนภาสหรือท่านต้นบรรยายในช่วงเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลา 10 นาฬิกาช่วงที่2เป็นการบรรยายพิเศษหัวข้อเรื่องความสำคัญของพระเจ้าอโศกมหาราชกับพระพุทธศาสนาและสถานการณ์พระพุทธศาสนาในปัจจุบันองค์บรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่องนี้คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิตศาสตราจารย์ด็อกเตอร์กรรมการมหาเถระสมาคมอุปนายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยประธานสภาสากลวันวิสาขบูชาโลกท่านจะเป็นองค์บรรยายในช่วงเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีจากนั้นพักฉันภัตตาหารเพลและร่วมรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันตั้งแต่ 13 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปก็จะเริ่มพิธีซักซ้อม 14 นาฬิกาก็จะเป็นพิธีมอบรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมจึงขอเรียนเชิญเจริญพรศรัทธาสาธุชนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมสามารถเดินทางไปร่วมงานกันได้สอบถามรายละเอียดการจัดงานครั้งนี้ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 084-767-5822 หรือ 089-982-5598 วันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ขอเรียนเชิญศรัทธาสาธุชนร่วมงานสมโภชพระพุทธชยันตีศรีเมืองตราดและสมโภชสัญญาบัตรพัดยศพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชวชิรธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดตราดเจ้าอาวาสวัดบางปรือ อำเภอเมืองจังหวัดตราดขอเรียนเชิญสาธุชนร่วมทำบุญงานเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปในวันที่ 1 มิถุนายนศกนี้ขอเรียนเชิญศรัทธาสาธุชนร่วมงาน1 ปี 1 ครั้งรวมพลังเพื่อสร้างสรรค์สังคมให้อุดมด้วยปัญญาและร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบกองทุนเผยแผ่ธรรมะ
ทางสถานีวิทยุวัดนายโรงงานนี้จัดขึ้นณวัดนายโรงเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดที่ 02-434-9119 หรือ 063-656-2256 ขอเชิญร่วมงานบุญประจำปีงานนมัสการหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคลวัดหนองกายประจำปีพระพุทธศักราช 2568 พร้อมพิธีสมโภชยกช่อฟ้าแห่ผ้าภูษาสบายทิพย์เททองหล่อพระปิดทองพระประดับพระเนตรพระพุทธเมตตาในวันพฤหัสบดีที่ 5 มิถุนายน พระพุทธศักราช 2568 ท่านใดที่จะร่วมกิจกรรมและร่วมทำบุญกับทางวัดติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 085-374-488 ถึง 9 หรือ 081-765-6469 หรือท่านใดจะโอนปัจจัยร่วมทอดผ้าป่าชำระหนี้สงฆ์กองบุญละ99 บาทสามารถโอนปัจจัยผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยเลขบัญชี876623179หรือท่านใดจะรับเป็นเจ้าภาพโรงทานตลอดงานโอนปัจจัยทำบุญโรงทานได้ที่ธนาคารกสิกรไทยเลขบัญชี087-209-2277วัดศรีอุดมวงศ์ตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยจัดงานปริวาสกรรมวันที่ 25 มิถุนายนถึงวันที่ 4 กรกฎาคมขอกราบอาราธนานิมนต์พระเถรานุเถระพระมัชชิมะนวกะเข้าอยู่ปริวาสกรรมกันได้ที่วัดศรีอุดมวงศ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาต้องการอยู่ร่วมปฏิบัติธรรมบวชเนกขัมมะถือศีล 8ก็สามารถเดินทางมาร่วมปฏิบัติธรรมกันได้ท่านใดจะร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานภัตตาหารถวายพระสงฆ์สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่081-840-4968ท่านอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรเจ้าอาวาสยินดีต้อนรับสาธุชนผู้ฟังทุกท่านในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้มีฝนตกลงมาโดยลำดับและมีข่าวการระบาดของโรคระบาดแบบเดิมก็คือโควิดจึงขอแสดงความห่วงใยกับสาธุชนทั้งหลายว่าให้ระมัดระวังป้องกันตนเองเพื่อไม่ให้ติดเชื้อเหล่านี้โดยการสวมแมสหน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยของสุขภาพทุกท่านถ้าเป็นไปได้เราอย่าออกไปสู่สถานที่ที่มีผู้คนมากมายอาจจะพลาดไป
ไปรับเชื้อกลับมาให้กับครอบครัวได้ ให้ระมัดระวังกันในช่วงนี้ด้วยนะโยมนะ วันนี้รายการขอสรุปกิจกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันมานี้นั่นก็คืองานวันวิสาขบูชาโลกทั่วราชอาณาจักรวัดในทางพระพุทธศาสนาจัดงานกันในปีนี้คึกคักมีผู้คนเข้าร่วมกิจกรรมเพิ่มขึ้นขออนุโมทนาสาธุบุญกับชาวพุทธทุกท่านที่ได้มีโอกาสกระทำบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราในวันเพ็ญเดือน6วันวิสาขบูชาโลกที่มีคำว่าโลกต่อท้ายนั้นเนื่องจากว่าโลกเขายกย่องวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของโลกโดยได้มีมติเป็นเอกฉันท์ในการประชุมสมัชชาแห่งองค์การสหประชาชาติเมื่อวันที่15ธันวาคมพระพุทธศักราช2542เมื่อประมาณ20กว่าปีผ่านมาแล้วท่านผู้ฟังพวกเราชาวพุทธโชคดีที่สุดที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วได้พบพระพุทธศาสนาที่โชคดียิ่งกว่าคือได้นับถือพระพุทธศาสนาตามบรรพบุรุษมาด้วยและจะโชคดีกว่านั้นเราได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนเกิดความรู้ความเข้าใจและโชคดีมากกว่านั้นอีกก็คือเราได้ลงสู่ภาคปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานค้นหาสัจธรรมความจริงที่มีอยู่ในร่างกายและจิตใจของเรานี่ได้นี่คือความโชคดีโดยลำดับใครที่ได้ปฏิบัติธรรมตามแนวมหาสติปัฏฐานสูตรถือว่าเป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยมในโลกต้องบอกว่ายอดเยี่ยมในโลกจริงๆเพราะมนุษย์อีกจำนวนหลายพันล้านคนในโลกไม่มีโอกาสมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างพวกเราได้เลยทำไมเขาปฏิบัติอย่างเราไม่ได้1. เพราะเขาไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนา 2. หลักวิชาของเขาศาสนาของเขาไม่มีสอนในเรื่องวิปัสสนามีอย่างดีที่สุดก็แค่สมถะสมาธิเท่านั้นแต่ไม่มีองค์คุณแห่งปัญญาไม่มีวิธีการพัฒนาปัญญาให้สูงยิ่งขึ้นไปได้ทำฌานสมาธิเหาะเหินเดินอากาศดำดินได้แสดงอิทธิฤทธิ์ได้แต่เข้าไม่ถึงธรรมะก็เป็นแค่ฤาษีชีไพรเท่านั้นเองไม่สามารถบรรลุอมตะธรรมสูงสุดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ได้นั่นก็คือสภาวะนิพพานเพราะฉะนั้นการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจึงเป็นการนำพาเราไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริงจึงขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านร่วมกันหาสถานที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานกันแต่เนืองๆนะโยมนะเพราะในปีนี้กระแสข่าวภัยพิบัติมาแรงมากใครไม่เชื่อไม่เป็นไรโยมแต่เราไม่ควรประมาท
เพราะเหตุเพศภัยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินั้นเราไม่อาจคาดเดาได้เลยว่าจะเกิดขึ้นรุนแรงเมื่อไหร่อาจจะเดาได้อาจจะทำการศึกษาวิจัยจนกระทั่งสันนิษฐานเหตุการณ์ล่วงหน้าได้แต่เวลาเกิดจริงๆแล้วอาจจะไม่เป็นไปตามที่ได้ประกาศนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นความไม่ประมาทจึงเป็นความจำเป็นที่สุดณเวลานี้โดยเฉพาะท่านใดที่เคยเจริญสติปฏิบัติธรรมมาก่อนและกำลังกระทำเนืองๆนั้นถือว่าเป็นผู้ที่มีความโชคดีที่สุดเพราะได้เข้าสู่กระแสแห่งปัญญาสัมมาทิฏฐิแบบอ่อนๆถ้าหากปฏิบัติไปนานเข้ามากเข้าปัญญาสัมมาทิฏฐินั้นก็จะเริ่มพัฒนาตัวของเขาเองไปเรื่อยๆกลายเป็นปัญญาวิปัสสนาสามารถตัดกิเลสให้สูญสลายหายไปจากขันธสันดานได้ถ้าเป็นพระโสดาบันก็ขจัดอนุสัยได้3ถ้าเป็นพระสกทาคามีก็ขจัดได้มากยิ่งขึ้นถ้าเป็นพระอนาคามีก็ตัดได้อีก2เป็น5และถ้าเป็นพระอรหันต์ก็ตัดได้ทั้ง10เป็นพระอรหันต์ขีณาสพได้นี่คือขั้นตอนการบรรลุธรรมของพระอริยสาวกในพระพุทธศาสนาเป็นไปโดยลำดับเสียส่วนมากแต่ส่วนหนึ่งเมื่อฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์เลยก็มีแต่น้อยในโลกใบนี้นับได้เลยว่ามีจำนวนไม่เท่าไหร่แต่ผู้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลขั้นต่ำลงมาก็จะมีมากขึ้นโดยลำดับพระโสดาบันนั้นเยอะที่สุดเลยญาติโยมนะเยอะที่สุดเลยนะนี่คือสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแสดงไว้ในคัมภีร์พระไตรปิฎกอรรถกถาจารย์ท่านขยายความเพิ่มเติมดีกาจารย์อธิบายซ้ำลงไปและขยายออกไปอีกหน่อยก็ทำให้พวกเราสามารถเข้าใจในชั้นอรรถกถาและดีกาได้นี่คือหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีอยู่ในโลกปัจจุบันซึ่งพระสงฆ์ได้ทำการสืบสารรักษาต่อยอดพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้เป็นอย่างดีนะโยมทำไมถึงกล่าวเช่นนั้นเพราะพระภิกษุสงฆ์สามเณรในประเทศไทยของเราเนี่ยมีการศึกษาเล่าเรียนพระบาลีอย่างแตกฉานทำให้พระสงฆ์เหล่านั้นเข้าถึงอัตถ์เข้าถึงธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ได้อย่างง่ายดายเมื่อท่านจบพระบาลีปรริญญาสูงสุด9ประโยคท่านเหล่านี้สามารถที่จะตีความแปลความคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกมาให้เราได้สดับรับฟังได้อย่างเข้าใจโดยง่ายพระมหาปรริญญาทั้งหลายเหล่านี้จึงมีคุณูปการต่อพวกเราอย่างมากที่ท่านช่วยสืบสารรักษาต่อยอดพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาให้แก่พวกเรานี่โชคดีมากนะโยมนะถ้าใครไม่ประมาทก็จะสามารถพัฒนาความรู้ของตนเองเนี่ยให้สูงยิ่งขึ้นไปได้อีกพัฒนาได้นะปัญญานี่ไม่ใช่พัฒนาไม่ได้แต่
บางท่านบางคนหลายท่านหลายคนต้องใช้เวลามากสักหน่อยวัน2 วัน7 วันเดือนหนึ่ง3 เดือนเนี่ยไม่พอคนส่วนมากก็มักจะใช้เวลาเป็นปีหลายปีหลาย10 ปีนะโยมบางทีถึงจะเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้าได้ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นจะผ่านชีวิตผ่านวัยมาหลาย10 ปีแล้วก็ตามแต่เมื่อเดินไม่ถูกทางหรือแนวทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนไว้เนี่ยก็ไม่อาจสามารถที่จะบรรลุอมตะธรรมคือพระนิพพานได้เลยเพราะฉะนั้นใครที่มีแนวปฏิบัติที่ถูกต้องตรงตามสภาวะความเป็นจริงและใช้เวลาไปสักระยะหนึ่งเขาก็จะรู้จะเห็นด้วยตนเองว่าอริยสัจธรรมที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไรนี่ก็เป็นสิ่งที่ทางรายการนำมาสรุปปรารภให้พวกเราฟังกันในเบื้องต้นเพื่อให้เรามั่นอกมั่นใจตัวของเราเองที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนแต่พุทธศาสนิกชนส่วนมากยังไม่เคยประกาศตนเป็นพุทธมามกะเลยแม้แต่ครั้งเดียวจริงไหมท่านผู้ฟังว่าจริงไหมว่าตัวพวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยยังไม่เคยประกาศตนเป็นพุทธมามกะเลยที่ประกาศตนก็มีแต่น้อยเหลือเกินน้อยมากอาตมาภาพเองในฐานะผู้ก่อตั้งองค์กรสภาพุทธบริษัทภาคประชาสังคมจิตอาสาที่รณรงค์ให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนของเรานั้นขึ้นทะเบียนเขียนใบสมัครปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะตลอดชีวิตตามรอยเบื้องพระยุคลบาทโดยสร้างเว็บไซต์เอาไว้ให้สาธุชนเข้าไปดาวน์โหลดดาวน์โหลดใบสมัครแล้วนำมากรอกด้วยตนเองติดรูปถ่ายลงลายมือชื่อไว้เตรียมไว้ในอนาคตแต่ก็อีกนั่นแหละญาติโยมเราไม่ได้มีความรู้เรื่องการดาวน์โหลดใบสมัครก็เลยไม่สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้ทางอาตมาภาพในฐานะเป็นผู้ก่อตั้งสภาพุทธบริษัทภาคประชาสังคมจิตอาสานี้ก็ขอบอกกับญาติโยมสาธุชนว่าไม่เป็นไรไว้จังหวะและโอกาสที่เหมาะที่สภาพุทธบริษัทกลับมาเดินสายเหมือนเดิมเนี่ยก็จะได้ประกาศให้พวกเราได้เตรียมการกันไว้เหมือนอย่างที่เคยทำกันมานะฮะแต่ก็เคยคิดเอาไว้เหมือนกันว่าจะให้สาธุชนนั้นกรอกใบสมัครออนไลน์ลงในโปรแกรมการรับสมัครที่เรียกว่า Google Form ซึ่งจะได้นำลิงก์ไปแปะไว้ในเว็บไซต์ให้ทุกท่านได้เข้าไปพบอย่างง่ายๆแล้วก็พิมพ์รายละเอียดลงไปในแบบฟอร์มนั้นได้เลยคิดจะทำอยู่แต่ยังไม่ได้ทำนี่ขนาดยังไม่ได้ทำใบสมัครอิเล็กทรอนิกส์นะยังไม่มีนะเว็บไซต์นี้เนี่ยมีคนเข้าไปดูไปชมแล้ว35 ล้านกว่าคนเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ของสภาพุทธบริษัทภาคประชาสังคมจิตอาสาขอเชิญสาธุชนเข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะโยมนะพิมพ์คำว่าสภาพุทธบริษัทเว็บไซต์ก็จะขึ้นมาแล้วเราก็แตะเข้าไปที่เว็บไซต์นั้นชื่อว่า
www.vbcs-66.com vbcs-66.com นั่นเองนะออกเสียงเป็นภาษาไทยให้ง่ายๆเข้าไปดูเลยท่านผู้ฟังแล้วท่านจะเห็นสถิติของการเข้าชมเว็บมีถึง35 ล้านกว่าคนแล้วสาธุชนนั่นแปลว่ามีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ในนั้นเพียบเลยมีหลายสิ่งที่พี่น้องชาวพุทธเราไม่เคยทราบแล้วท่านเข้าไปชมแล้วท่านจะทราบว่าคืออะไรไม่เคยได้ยินไม่เคยได้เห็นไม่เคยได้ฟังที่ไหนมาก่อนมีอยู่ในเว็บไซต์ของสภาพุทธบริษัทภาคประชาสังคมจิตอาสานี้เข้าไปชมกันได้นะโยมนะวันนี้ได้รับปากท่านผู้ฟังไว้แล้วว่าจะเปิดเสียงของพระอาจารย์รูปหนึ่งที่ท่านออกมาชี้แจงสังคมให้ได้รับรู้รับทราบถึงกระบวนการจัดตั้งทำลายวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวพุทธในประเทศไทยของเราจะเป็นเรื่องใดอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันท่านพระอาจารย์วิทยากิจจวิชโชลูกศิษย์ขององค์หลวงตามหาบัวท่านได้ปรารภเรื่องนี้ไว้ไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันได้ณบัดนี้จำเป็นต้องพูดบ้างเนื่องจากตอนนี้มีคนทำคลิปลงใน TikTok พูดต่อต้านการกราบไหว้พระพุทธรูปทั้งที่ชาวพุทธก็กราบไหว้กันมายาวนานนับแต่โบราณกาลก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปมาพูดแบบนี้หาพระแสงของเงาอันใดไปหาดูใน TikTok เอาเองเป็นยายครูมีชื่อเสียงโด่งดังเราไม่อยากเอาคลิปมาลงให้สกปรก Facebook ชาวพุทธทั่วโลกเขากราบไหว้พระพุทธรูปก็ไม่มีใครไปคิดว่าจะกราบหินกราบปูนกราบทรายกราบโลหะกราบทองแดงทองเหลืองเขากราบไหว้พระพุทธรูปเพราะเขาถือว่าพระพุทธรูปนั้นคือสัญลักษณ์แทนพระรูปพระโฉมของพระพุทธเจ้าอาศัยพระพุทธรูปเป็นเครื่องเตือนสติให้ระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าคือพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาคุณเนื่องจากพระพุทธคุณทั้ง3ประการนี้เป็นนามธรรมที่ไม่มีใครจะเห็นได้นอกจากผู้บรรลุธรรมชั้นสูงเท่านั้นนักปราชญ์โบราณอาจารย์จึงสร้างพระพุทธรูปให้เป็นองค์แทนพระศาสดาให้สาธุชนมองเห็นได้เป็นรูปธรรมซึ่งก็สร้างตามมหาบุรุษลักษณะ32ประการอันเป็นไปตามพระรูปพระโฉมของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ตรัสแสดงเอาไว้อาจมีผิดแผกกันบ้างตามฝีมือช่างในแต่ละยุคสมัยแต่ไม่ว่าสมัยไหนจุดประสงค์ของการสร้างพระพุทธรูปก็เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์เชิงประจักษ์ที่มองเห็นได้เอาไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้กราบไหว้แสดงความเคารพเพื่อลำลึกนึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าเป็นสามีจิกรรมย่อมถือเป็นสิริมงคลอย่างสูงสมดังในมงคลสูตรว่าปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลบุตตมังแปลความว่าการบูชาบุคคลผู้ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุดก็เป็นการดีการชอบแล้วบูชามี2 อย่างคืออามิสบูชา1ปฏิบัติบูชา1การทำบุญตักบาตรด้วยวัตถุสิ่งของเงินทองกราบไหว้บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จัดเป็นอามิสบูชาการปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาเพื่อกำจัดกิเลสออกจากใจจัดเป็นปฏิบัติบูชาก็ต้องทำทั้ง2 อย่างตามกำลังศรัทธาของแต่ละคน ซึ่ง
ซึ่งชาวพุทธก็ปฏิบัติกันมาอย่างนี้ผู้ทำได้ทั้งสองอย่างก็มีมากผู้ทำไม่ได้ก็มีไม่น้อยก็ต่างคนต่างทำกันไปไม่ต้องไปเพ่งโทษใส่กันและกันไม่ต้องไปยกตนข่มผู้อื่นนั่นคือธรรมถ้าไม่มีพระพุทธรูปเป็นองค์แทนพระสรีระร่างกายของพระพุทธเจ้าเป็นรูปธรรมไว้ให้เห็นบ้างเลยจะเอาแต่นามธรรมคือคุณธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้อริยสัจสี่นานไปใครจะรู้ว่าพระพุทธเจ้ามีพระรูปพระโฉมอย่างไรเมื่อไม่สามารถมองเห็นได้เวลาผ่านไปพระพุทธศาสนาคงจะถูกลืมเลือนไปหมดสิ้นก่อนเวลาอันควรเพราะจะเอาแต่นามธรรมคือพระธรรมวินัยเป็นองค์แทนพระศาสดาก็เป็นอยู่แล้วแต่ยากที่ใครๆจะมองเห็นได้เพราะผู้จะเห็นธรรมวินัยได้ก็ต้องเป็นผู้ที่บรรลุมรรคผลนิพพานเท่านั้นจึงต้องอาศัยรูปธรรมเป็นสักขีพยานเน้นให้นามธรรมเด่นชัดขึ้นโดยอาศัยพระพุทธรูปเป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจให้ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเห็นพระพุทธรูปก็เหมือนเห็นพระพุทธเจ้าชาวพุทธได้กราบไหว้พระพุทธรูปเพื่อรำลึกนึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าในโลกนี้จะมีบุคคลใดคู่ควรให้ชาวพุทธได้กราบไหว้บูชาคุณยิ่งไปกว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมไม่มีแล้วแม้การกราบก็ยังสอนให้กราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ที่ถือเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงสุดแล้วทำไมพวกเปรตพวกผีจึงต้องมาแสดงความรังเกียจการกราบไหว้พระพุทธรูปการที่มาพูดว่าการกราบไหว้พระพุทธรูปก็ไม่ผิดไม่กราบไหว้พระพุทธรูปก็ไม่ผิดถือเป็นการพูดของคนที่จิตใจสกปรกมากแสดงให้เห็นถึงความที่ไม่มีครูบาอาจารย์ผู้ดีมีธรรมอบรมสั่งสอนไม่ต่างอะไรกับคำพูดของพวกเดรัจฉีนอกศาสนาที่ไม่มีความเคารพในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาเสียเลยก็รู้อยู่ว่าพระพุทธรูปเป็นสัญลักษณ์แทนองค์พระศาสดาของชาวพุทธการกราบไหว้พระพุทธรูปเป็นการแสดงออกซึ่งความเคารพในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ผู้ทรงอัดทรงธรรมก็สอนสืบกันมาว่ากราบครั้งที่หนึ่งให้ระลึกว่าพุทโธกราบครั้งที่สองให้ระลึกว่าธัมโมกราบครั้งที่สามให้ระลึกว่าสังโฆอาศัยพระพุทธรูปนั้นเป็นนิมิตเครื่องหมายเพื่อแสดงความเคารพในพระพุทธเจ้ารำลึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เรียกว่าพระรัตนตรัยยิ่งกราบบ่อยๆก็ยิ่งดีการได้เห็นพระพุทธรูปการได้กราบไหว้ก็อิ่มอกอิ่มใจเกิดปิติยินดีจิตใจแช่มชื่นเบิกบานใครเคยไปกราบไหว้พระแก้วมรกตกราบพระพุทธชินราชและกราบพระพุทธรูปสำคัญอื่นๆก็ย่อมรู้สึกได้ถึงความสุขชุ่มเย็นภายในจิตใจแล้วคนพวกนี้มันมาเดือดร้อนด้วยเรื่องอะไรจึงพยายามพูดจาชักจูงให้คนไม่กราบไหว้พระพุทธรูปจิตใจมันจะสกปรกเกินไปไหมถ้าตัวเองไม่อยากกราบไหว้พระพุทธรูปก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลไม่มีใครว่าแต่อย่ามาเผยแผ่ข้อมูลบิดเบือนด้วยคำพูดสกปรกให้ชาวพุทธหลงเชื่อโดยอ้างว่าให้กราบพระธรรมวินัยโดยตรงเลยเพราะเป็นองค์แทนพระศาสดาไม่ต้องกราบผ่านรูปเหมือนรูปเคารพใจจะได้ไม่ยึดติดในรูปเหล่านี้ให้กราบไปที่องค์คุณของพระพุทธเจ้าคือความตรัสรู้อริยสัจสี่โดยตรงซึ่งก็ถูกต้องแต่เป็นธรรมขั้นละเอียดที่น้อยคนนักจะรู้ได้เห็นได้แม้ยายคนที่พูดนี้ก็ยังไม่รู้เห็นธรรมอะไรเลยสักนิดมีแต่มโนนึกคิดเอาเองทั้งนั้นถ้าเป็นผู้รู้ธรรมเห็นธรรมจริงแท้ก็จะไม่มาพูดแบบนี้มีแต่การกราบพระพุทธเจ้าแบบสิโรราบด้วยใจเคารพนอบน้อม
กราบทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าอย่างไม่มีที่ต้องกังขาน่ารังเกียจเพราะพระพุทธเจ้าตรัสถูปาระหะบุคคล4 จำพวกที่ควรสร้างเจดีย์ให้มหาชนได้กราบไหว้คือ 1. พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า 2. พระปัจเจกพุทธเจ้า 3. พระอรหันตสาวก 4. พระเจ้าจักรพรรดิและยังตรัสเจดีย์ไว้4 ประเภทเป็นสิ่งที่ควรก่อสร้างขึ้นเพื่อเตือนใจให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าคือ 1. ธาตุเจดีย์เจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ 2. บริโภคเจดีย์เจดีย์คือสิ่งของหรือสถานที่ที่พระพุทธองค์ทรงเคยใช้สอยเช่นต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ทรงประทับนั่งตรัสรู้สังเวชนียสถาน4 ตำบลบาทจีวรและบริขารอื่นๆเป็นต้น 3. ธรรมเจดีย์คือเจดีย์บรรจุพระธรรมบรรจุใบลานจารึกพระพุทธพจน์เป็นต้น 4. อุทเทสิกะเจดีย์เจดีย์สร้างอุทิศพระพุทธเจ้าได้แก่พระพุทธรูปรอยพระพุทธบาทเป็นต้นการกราบไหว้พระพุทธรูปก็ทำตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ควรแก่การกราบไหว้แม้ผู้ไม่ได้เคารพนับถือพระพุทธเจ้าแต่ถ้ามีใจกราบไหว้ก็จะเป็นเหตุให้ได้เคารพนับถือสามารถมีใจน้อมในธรรมได้ในวันหนึ่งไม่มีสิ่งใดจะเป็นโทษแม้แต่น้อยควรหรือที่ชาวพุทธจะมาพูดต่อต้านไม่ให้กราบไหว้พระพุทธรูปถ้าเป็นพวกเดรัจฉีนอกศาสนาพูดก็ยังไม่สู้ใครนักเพราะเขาไม่ได้นับถือแต่ชาวพุทธมาพูดเช่นนี้ไม่สมควรอย่างยิ่งการยึดถือในพระพุทธรูปก็ดียึดถือในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีเป็นหนทางที่จะนำไปสู่การเข้าถึงพระรัตนตรัยทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องเสียหายเหมือนอย่างที่เขาพูดเพราะเป็นการเสริมศรัทธาในพระพุทธเจ้าให้ฝังแน่นอย่างมั่นคงจนไม่อาจไปนับถือศาสดาอื่นได้เป็นเหตุให้ไม่หลุดไปเกิดนอกพระพุทธศาสนาไม่เป็นอนันตริยกรรม 6เวลาที่พระสงฆ์มาประชุมทำกิจสงฆ์ที่โบสถ์หรือที่ศาลาท่านก็ต้องกราบไหว้พระประธานก่อนเวลาไปก็ต้องกราบลาพระประธานอันเปรียบเหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่ตรงหน้าก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติอันดีงามเป็นสามีจิกรรมที่ถ่ายทอดให้กุลบุตรผู้มาสุดท้ายภายหลังได้ถือปฏิบัติตามเป็นอริยประเพณีถ้าชาวพุทธไม่กราบไหว้พระพุทธรูปที่ถือเป็นองค์แทนพระรูปพระโฉมของพระพุทธเจ้าจะให้ชาวเปรตชาวผีที่ไหนมากราบไหว้คนในศาสนาอื่นเขาก็ไม่ได้นับถือถ้าวัดไหนไม่มีพระพุทธรูปให้กราบไหว้แสดงว่าวัดนั้นมีแต่เดียรถีนอกศาสนากลับชาติมาเกิดทั้งนั้นไม่ต้องไปทำบุญตักบาตรมิฉะนั้นจะกลายเป็นทิฏฐิวิปลาสไปกับเขาเอาข้าวไปให้หมากินยังมีประโยชน์กว่าเพราะหมามันกินอิ่มแล้วยังรู้จักเฝ้าบ้านให้เจ้าของมันไม่มาพูดจาทำลายศรัทธาของชาวพุทธบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เป็นกรรมหนักเสียเปล่าหากจะเอาแต่นามธรรมอันเป็นคุณธรรมที่ท่านตรัสรู้ไม่มีรูปประธรรมปรากฏเป็นสักขีพยานทางภายนอกให้มองเห็นได้ด้วยตาศาสนาพุทธคงหายสาบสูญจากโลกไปนานแล้วทุกวันนี้ยังมีการขุดพบซากเจดีย์ซากโบสถ์วิหารชิ้นส่วนพระพุทธรูปปรากฏให้เห็นเป็นร่องรอยของพระพุทธศาสนาจากในที่ต่างๆทั้งที่อินเดียเนปาลศรีลังกาไทยลาวพม่าจีนญี่ปุ่นไต้หวันทุกที่ที่เคยมีพระพุทธศาสนาประดิษฐานอยู่เป็นเครื่องยืนยันความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในที่ต่างๆทั่วโลกชาวพุทธเป็นผู้รู้คุณของพระพุทธเจ้าดีที่สุดในโลกถ้าชาวพุทธไม่กราบไหว้พระพุทธรูปอันเป็นสัญลักษณ์แทนพระรูปพระโฉมของพระบรมศาสดาแล้วจะให้สุนัขมากราบไหว้หรืออย่างไร
สุนัขมันไม่รู้คุณของพระพุทธเจ้าเขาไม่กราบก็ถูกต้องแล้วแต่ชาวพุทธไม่ใช่สุนัขก็อย่าไปทำตัวเหมือนสุนัขแต่สุนัขบางตัวยังรู้คุณของพระสงฆ์แสดงกิริยาเคารพตามฐานะของเขาดีกว่าคนบางจำพวกด้วยซ้ำไปชาวพุทธที่รู้คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความเคารพอย่างจริงแท้ก็แสดงออกซึ่งความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยกายวาจาใจอย่างเต็มอกเต็มใจใครไม่เคารพไม่กราบไหว้ก็ไม่ว่ากันแต่อย่ามาพูดจาสกปรกให้กระทบกระเทือนจิตใจคนที่เขาเคารพกราบไหว้แม้องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่ได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งพระกรรมฐานไทยครั้งหนึ่งท่านเดินไปบิณฑบาตไปเจอขวดยานัตที่มีรูปพระสังกัจจายตกอยู่ที่พื้นองค์ท่านยังเก็บมาทำความสะอาดอัญเชิญไปไว้ที่หัวนอนไว้กราบไหว้ระลึกนึกถึงคุณของพระมหากัจจายนะสาวกอรหันต์องค์เอกผู้เลิศทางด้านอัฏฐปฏิสัมภิทาพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ทรงคุณธรรมชั้นสูงทุกรูปทุกท่านล้วนกราบไหว้พระพุทธเจ้าล้วนกราบไหว้พระพุทธรูปด้วยกริยาแสดงความเคารพนอบน้อมอย่างสุดจิตสุดใจประหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จประทับอยู่ตรงหน้าแล้วฉะไหนพวกเดรัจฉีนอกศาสนาเหล่านี้จึงมาพยายามพูดบิดเบือนให้เห็นการกราบไหว้พระพุทธรูปเป็นของไม่มีความสำคัญอะไรเลยจะกราบก็ได้ไม่กราบก็ได้กราบก็ไม่ผิดไม่กราบก็ไม่ผิดพูดออกมาได้อย่างไรคนที่มีใจเคารพในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก้มกราบพระพุทธรูปด้วยใจอันเคารพนอบน้อมกับคนที่ไม่กราบไหว้พระพุทธรูปด้วยใจที่ไม่รู้สึกอะไรเลยมันคิดได้อย่างไรว่าใจสองดวงนั้นมีคุณค่าเท่ากันใจใดที่กราบไหว้พระพุทธรูปด้วยความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแลเป็นใจที่สูงค่ากว่าอย่างเปรียบกันไม่ได้ใจนั้นย่อมมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปเบื้องหน้าใจใดที่รังเกียจการกราบไหว้พระพุทธรูปไม่รู้คุณค่าว่านี้คือรูปเหมือนแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละเป็นใจสกปรกกอบด้วยทิฏฐิวิปลาสไม่มีทางที่จะได้สำเร็จมรรคผลนิพพานใดๆเลยขอให้ชาวพุทธจงทำความเข้าใจให้ถูกต้องดังอธิบายมานี้อย่าได้ไปหลงเชื่อคำโฆษณาของพวกเดรัจฉีนอกศาสนาเป็นเด็ดขาดมิฉะนั้นจะหาทางไปสู่มรรคผลนิพพานไม่เจอเพราะมิจฉาทิฏฐิปิดบังใจให้มืดบอดสติปัญญาขั้นหยาบยังไม่มีฉะไหนจะไปมีสติปัญญาขั้นละเอียดได้เล่าน่าสังเวชสลดใจยิ่งนักสาธุชนผู้ฟังทุกท่านนี่ก็เป็นเสียงของพระอาจารย์วิทยากิจจวิชโชจากวัดป่าดอยแสงธรรมญาณสัมปันโนจังหวัดเชียงใหม่ลูกศิษย์ขององค์หลวงตามหาบัวท่านได้นำสาระเรื่องราวเหตุการณ์ล่าสุดมาบอกกับพวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าแนวความคิดของพวกเดียรถีในลักษณะเช่นนี้เนี่ยจะไม่ทำให้ชาวพุทธเราไขว้เขวในวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของบุรพาจารย์ของบรรพชนของเราไปได้นะโยมนะช่วยกันปกป้องรักษาช่วยกันสืบสารช่วยกันต่อยอดสิ่งที่ดีงามกันต่อไปวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วต้องขอสมมติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดี
เร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้ รายการดีๆคดีโลกคดีธรรม ขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องไม้แห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้
คนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและสร้างบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธพระองค์ไว้เจ้าพี่นายน้องที่เคารพทุกท่านครับสาระธรรมกำเมืองครับปิกมาปะกับเจ้าพี่นายน้องเฮาแล้วนะครับอยู่จากกันที่นี้โดยเรื่องราวสาระที่มีอยู่ในธรรมเมืองนะครับวันนี้ยังปิกมาอู้จากันกับนันทิกาบ่าวน้อยอยู่นะครับเนาะกำลังฟังกันไปกำลังม่วนกำลังงันนะประเดี๋ยวนี้นะอันที่ม่วนนิ่มใจอย่างนะครับเนาะตายกันไปตึงมดตึงมวลแล้วประเดี๋ยวนี้เหลือก้าบ้าอยู่คนเดียวลูกนะครับเหลือก้านันทิกาอยู่คนเดียวประเดี๋ยวนี้นะหนีมาเสี่ยงตี้แล้วนะครับเนาะโอ้ยักษ์นี่ก็ยังมากินแตะกินว่า กินไปแตะกินไปว่าแต่นั้นนะครับเนาะโอนถึง100ป่ายนะครับงัวแถมปดตัวจะ300งัว300นะครับเนาะโอ้เกือบเสี่ยง300แล้วนะครับเนาะนะครับกินไปเสี่ยงไปเหี่ยตึงมดตึงมวลแหละมันก็ยังไปดักอยู่ตั้งหน้าแถมนั้นนะครับว่าถ้าว่ามันมาแผ่วตัดนี่นะอีน่ะมันตึงบัดนี้บัดนี้ไปไหนล่ะอีน่ะเนี่ยดักสื่อหน้าไว้ตอนเนี้ยอีน่ะทีนี้อันบ่อ้ายกันนะครับเนาะพอขี่ล้อของตัวเก่าไปแผ่วตะท่านแล้วเนี่ยยักษ์มันก็เอิ้นใส่ลูกโอ้พี่อ้ายเอ๋ยฟังไปไหนเตื้อหายน่ะย่างกันตะนี้ก่อนก็ได้แล้วเจ้าอิน่ะอันตะเนี่ยก็7ห่มนะอิน่ะปืนเก่าไม้นี่ก็7เหมาะ7งามนั่นย่างสักกรรมก่อนก้าอิน่ะปัดตัวของอันบ่อ้ายมันตึงบ่อย่างอันละนะครับเนาะโอ้มันแม่นละยักษ์แต่อันนี้ไหนน่ะทีนี้พอมันว่ายักษ์อย่างอันแล้วเนี่ยนะครับเนาะอันบ่อ้ายก็เลยบอกคือกับอันเนี่ยยักษ์นี่กะบ่ถ้ามาว่าละไอ้น่ะหน่อยนะแต่งมาแปลงทะแลงเป็ดของตัวเก่าเป็นสาวเนี่ยอย่างกูบ่ฮู้กับบ่มึงเป็นยักษ์ไอ้น่ะมาลองเข้ามาก่อยก็เข้ามาจะดาบฟันหัวกะม้อยน่ะอ้ายก็จักดาบออกมากันนะครับว่าจะฟันหัวไอ้นั่นนะครับเนาะเพราะว่าจับดาบมาว่าจะฟันแต่นะครับเนี่ยยักษ์มันตึงบ่สนใจอย่างนั้นนะครับเนาะเพราะตัวมันใหญ่อ่ะนะครับเพราะมันใหญ่เพราะว่าอันนี้มันหูว่าอันนั้นหูว่ามันเป็นยักษ์แล้วเนี่ยนะครับเนาะมันก็ละเป็ดของตัวเก่ากะอันตีมันอันเนรมิตเป็ดของตัวเก่ามาเป็นสาวน้อยนะประเดี๋ยวนะละเป็ดก็ปิกมาเป็นยักษ์เหมือนเก่าตัวกำเศร้าลายเลนเนื้อตัวเหม็นเซี่ยวสาบดะปากกาบปูนกัวมีตนตัวสูงใหญ่เข้ามาใกล้บัดเดียวพอแล้วนะครับเนาะก็ฟังเข้ามาหาแหละพอยักษ์เข้ามาหาแต่อันนั้นนะครับเนาะตัวของบ่อ้ายก็ง้างดาบก้าดาฟันกันนะครับเอาดาบฟันหล่นนะครับทีนี้บ่อ้ายฟันยักษ์นี่นะครับเนาะมันก็เอามือมานี่นะครับเนาะเอาดาบเข้าฟันเนี่ยงัวหั่นใส่ยักษ์แต่อันนั้นนะครับเนาะปะเท่ามันกลัวมันจะตายกันนะครับงัวก็อันบิดแอกออกกันนะครับพองัวบิดแอกออกแล้วก็ล่นกันนะครับมันตึงไปอยู่แล้วลูกนะครับเนาะงัวนี่บิดเขาแปะออกได้แล้วก็ล่นละนะครับอันนี้ก็เหลืออยู่คนเดียวกันนะครับเนาะตัวบ่อ้ายเหลืออยู่คนเดียวลูกจะสู้กับยักษ์ลูกนะครับประเด็นนี้นะนะครับเนาะดาบก็มีลูกนะครับมีใจโลภใหญ่เข้ามาใกล้ตนกูอินดูจึงบอกมึงจุงออกหนีไกล
กันบ่ไว้รีบห้าวกูจักหนาวคอฟันว่านะบอกมือยักษ์ว่าจะหนาวคอฟันเลยนะครับนะแต่ยักษ์มันก็ตึงไม่เชื่อแหละนะครับเพราะมันไม่เชื่อมันก็เข้ามาได้ก็จะลู่ยับติ๊กๆหรอกพอจะลู่ยับติ๊กๆมาอ้ายก็เต้นกับมือเปียกเต้นออกฟันถูกใส่มือหรอกนะครับเนาะมือปุ๊ดเข้าลู่นะครับเนาะโอ้ยักมือปุ๊ดไปแล้วนะครับประเด็นนะยักมือปุ๊ดมือขวาปุ๊ดมือซ้ายเข้ามาเปียแถมนะครับเนาะพอมือซ้ายเข้ามาเปียบ่อ้ายกระโดดขึ้นไปดาบฟันคอยักลู่นะครับโดดสูงแตะนะครับเนาะโดดฟันคอยักแหละนะครับคอยักขาดบัดเดียวยักดงเขียวห้าวหาดก็ล้มต้าวตึงจันลวดดับขันก้อยกาดชีวิตขาดบำวายพอหรอนะครับเนาะตายแต่เฮ้ยนะครับแต่ก็เนี่ยบอกฟันเห็นตั้งแต่วันแรกไปแล้วมันก็บ่ได้เสี่ยงคนนั่นนะครับเนาะสักเตือมันก็กึดบ่ออกเหมือนกันนั่นนะครับเนาะคนเฮานี่ถ้ามันบ่จนแต่ๆนั่นนะครับเนาะมันก็ตึงบัญญัตินั่นนะครับเนาะอันนี้มันจนแต่ๆหรอถ้ามันหนีได้มันหนีนะครับก็บอกคือตั้งหมู่ลูกน้องป้องปายทั้งหลายจะไปเนี่ยจะไปอยู่มันก็ตึงบ่เชื่ออะไรนะครับเนาะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้มันเหลือคนเดียวโลดนะครับเนาะถ้าบ่สู้บัญญัติมือมันเฮาตายแต่รู้นี่นะก็จะอ่านประเด็นนี้ฟันยักษ์ตายหรอกพอฟันยักษ์ตายแล้วจะได้นะครับเนาะโอ้จะไปที่ไหนประเดี๋ยวเนี่ยนะครับงัวก็เศร้าหายแสบไปเห็นละล่นไปไหนบ่ฮู้นะครับเนาะเกยขี่กันล้อกันลงนะครับบ่ได้เตียวรู้นะครับแล้วมาประเดี๋ยวเนี่ยได้เสาะหางัวกะนะครับพอเสาะหางัวหางัวอันจะเป็นปูอย่างนี้ปูแดงก็แล้วนะครับเนาะปูแดงก็แล้วปูอันหยังก็แล้วนะครับหามันก็ตึงบ่ปิกครับนะงัวมันก็กลัวตายเหมือนกันหรอกนะครับกลัวตายจากที่หันยักษ์นะครับทีนี้พอมันบ่มีอันอย่างแล้วเนี่ยนะครับเปื้อนก็บ่มีแล้วนะครับงัวก็บ่มีแล้วเนี่ยจะได้พอไปพอมาจะเนี่ยจะได้ดีนี่หายนะเปียได้ธงของตัวเก่ากันนะครับเนาะก็เลยเอาคำที่มันอันที่ตัวเก่ากาได้ขายได้นะครับเนาะอันจากไหนพ่องจากอุเจนีมาจากเมืองทั้งหลายที่อันกายมาเนี่ยนะครับเนาะได้ครัวได้ของมาแล้วเนี่ยนะครับประเดี๋ยวนี้มันจะไปปุณโกลังคะปุณนะครับซื้อครัวไปขายตัวนะมีนะครับเปียค้ำใส่ถุงกันนะครับเนาะตึงแก้วตึงแสงอันยังก็ใส่เข้าไปในหั่นครับได้หมอกมันพอให้พอดีแต่อันนะครับเนาะเพราะว่าอันจะเอาไปนักไปตั้งหน้าบ่ฮู้ว่ามันไปตึกที่ไหนอย่างใดนะครับประเดี๋ยวนี้ก็จำเป็นได้ลัดดงเขียวไปอยู่คนเดียวกันนะครับเนาะดันดงดอยเหวลิงน้ำไหลจิ้งตกผาบุญล้อมคาพุ่มหญ้าเปื้อบายหน้าเตียวไปสู่เวียงใจเต้ตองโคงเขตห้องโกลังคะบุรีปุณนานะครับเนาะบ่ใช่ใกล้มันใกล้หมูมันยังหมูตี้ซะนะประเด็นนี้นะครับว่าเปิ้นว่ามันไปทางนี้อย่างนะครับเนาะงั้นก็เตียวไปก็ยังบ่เคยตุกอีปะล้ำปะเหลือมาก่อนลู่นะครับประเดี๋ยวนี้พอมาได้ตุกพ่องแล้วเนี่ยนะครับเนาะได้เตียวพ่องแล้วเนี่ยนะครับมันกล้ามาหูนี่แหละนะครับประเดี๋ยวนี้นะอันเตียวหนทางนี่มันยากอย่างรุ่นนี่นะเพราะว่าอันแต่ก่อนนั้นขี่งัวมาอย่างเดียวมันบ่ตะได้นะครับเนาะพอมาเตียวตีนบ่ได้แล้วเนี่ยนะครับเนาะถึงจะใส่เกิบก็แล้วแต่นะครับเนาะทีนี้อันตึงหินแกมแห่ทมทองปื้นตีนปองเป็นเลือดฮ้อนไม่เดือดเครื่องขี่พอเหรอนะครับเนาะมันใจกะอันนี้นะครับเนาะซุปเกิบปดแล้วเกิบครบตีนแถมนี่ป้ามันตึงแค่กำกว้างก็ได้นะมะนะครับเนาะบ่หินมาแห่มันจะปักตีนนะมะนะครับเนาะอยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันมาแต่นะครับเนาะเอามันไปพอมันไปแล้วเนี่ยนะครับเนาะมาเติงหายามนี้นะครับเนาะยามค่ำยามคืนมาแล้วจะเข้านอนกึดเติงหากรรมของอีพ่ออีแม่ละนะครับเนาะมันเป็นอย่างอี้เรานี่ที่พ่ออีแม่บ่ฮื้อมานี่นะนะพ่อว่าเพิ่นตุกมันตุกอย่างอี้เรานี่นะตอนที่มันบ่ตุกแต่นี่มันตึมหยังนะครับเนาะอันคนเฮานี่ก็เหมือนเดียวกันนะครับตอนพ่อตอนแม่บอกคือนะจะไปยะจะไปมันบ่ดีนะอันตึมเจือมตึมหยังครับนะแต่ถ้ามันไปปะใส่แล้วเนี่ยนะครับมันตุกแต่มันเป็นแต่มันอันนั้นแต่อันนี้แต่อย่างกำเปิ้นว่าแล้วเนี่ยอันนั้นมันคือเติงหาแล้วนะครับประเดี๋ยวนี้บ่อ้ายนันทิกาก็มาคือเติงหาตามกรรมพ่อแม่ที่ว่าเอาไว้กะแต่ทีนี้มาคือเติงหาแล้วเนี่ยนะครับเนาะก็มาล่ำเปิงก้อยแถมว่าแต่น่ะไอ้น่ะพ่อแม่เฮาก็เป็นคนที่มีบุญมีคุณกับเฮานักหนาปาปานอันก็เลยยกมือไหว้สาขอเอากุลของพ่อของแม่ของตัวเก่าเนี่ย
ได้มาช่วยปกปักรักษาหรอกนะอ๋อคุณพ่อคุณแม่ที่มันมีก็จะไปฮื้อว่าสัตว์ร้ายอันอย่างตั้งหลายเคาะตัวหารเมื่อยไข้อย่าได้มาอย่ามาได้บีทาขอนำปลาจักจ้องฮื้อไปลอดห้องเมืองคนว่านะย่ำปอเตอร์นะครับขอกับมูเตบุตรเทวดาแถมนะพอมาถึงอี้แล้วเนี่ยนะครับเนาะเอาละนะครับผีสางนางไม้บัลลังก์ดงที่ไหนมันมีเนี่ยนะมันถึงยกมือไหว้สาหรอเทวสังการโยการแตนเทวดาเฮ้ยมวลหมู่อันตั้งอยู่ไพรสนคุณอินตนอยู่ฟ้าเล็งพอนาจมปูของเงียงหูฟังข่าวอันข้ากล่าวใครจาข้าพาธนาคำเจ้าใครเป็นพระเจ้าตะลงธรรมเพื่อจักนำสัตว์โลกคือป้นโศกเครื่องขีปรมี10 สิ่งมีคุณยิ่งเหลือหลายข้าได้หมายสร้างก่อสืบติดต่อมานานก็บอกคือกับหมู่เทพบุตรเทวดาแล้วล่ำเปิงหาปารมีนะครับว่าตัวเก่าได้ปั้มเป่งปารมีมา10 จาด10อย่างกันไหนนะสืบติดต่อกันมามีอย่างพ่องเกิดว่าได้ตานเข้าน้ำวัตถุพร่ำปัจจัยสินดวงใสบ่ขาดเนคขมะอาจคุณนาคือปัปปชาออกบวชสร้างผนวดเป็นจีปัญญามีแจงจอดบ่ละตอดเสียเปลี่ยนมันเล่าเรียนสืบสร้างบ่เว้นห่างขันตีสัจจะมีจุเมื่อใจไฟเอื้ออธิษฐานคือมนสิการตั้งมันบ่ไหวหวั่นเววามีเมตตาแผ่โพดบ่ร้ายโหดทารุณอุเบกขาหนุนเติมแทงตามปิมแป้งกองธรรมเตียนย่อมนำฮือรอดโป้นจากขอดสงสารปรมีญาณนิสัยกันข้าใดก็ตามมามีนำหนามากกว้างจักสมไฟอ้างขันนิ่งไม้จาดสุดปลายนั้นเล่าได้เป็นพระเจ้าโปรดโลกาขอเทวดาจุห้องบอกจี้จ้องต่างไปฮือเร็วไวโป้นเขตแดนพระเทศดงควางได้หันต่างเตียวไตไปลอดเมืองใหญ่ลาจะธานีแดเตออันนี้ไล่ขอกับเทวดานะครับเนาะคนเฮานี่มันตกมาที่สุดที่ซอยบ่ฮู้อย่างใดแล้วเนี่ยนะครับเนาะก็ไหว้สาหาเทวบุตรเทวดาเนี่ยครับเนาะผีสางนางไม้ทั้งหลายขอฮือช่วยข้ากำเตอะเหมือนกับที่ตัวของบ่อ้ายเนี่ยนะครับเนาะมันว่าอยู่ประเดี๋ยวเนี่ยนะครับเนาะว่าอย่างอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนอนครับนอนไปวันนั้นสำลับดีลับม่วนเด้อเอ้ยนะครับเนาะลับม่วนไปนะครับเนาะมันเตียวมามันอิดมันอ่อนรุ่นนะครับเนาะฉะนั้นก็ลับม่วนกันนะครับเปิ้นว่ายังกระโดนบุบแหละนะครับพอลับไปเสร็จเรียบร้อยแล้วใกล้แจ้งมาฟันหันเด้อเอ้ยฟันหันอย่างฟันหันหาอีพ่ออีแม่ว่าอีพ่ออีแม่ได้เอาเข้าน้ำโภชนาอาหารทั้งหลายมันยื่นฮื้อตัวเก่าว่าอันน่ะเอาผ้าดีมาใส่เอาเกิบมาใส่ฮื้อเอาอันอย่างตั้งหลายนะมาช่วยเจ็ดตัวฮื้ออีน่ะตัวเก่าฝันไปอย่างอันแต่นั้นนะครับเนาะพอฝันไปอย่างอันแล้วเนี่ยนะครับพอสะดุ้งตื่นขึ้นมากันนะครับเหลียวพ่อซ้ายเหลียวพ่อขวาโหบัดใจสักกรรมเฮ้ยอีน่ะเนี่ยคนเฮาเนี่ยนะครับเนาะยามที่มันมีทุกข์มียากได้ฝันหาภัยได้กึดเติงหาภัยได้กึดเติงหาอันใดเนี่ยนะครับมันจะฝันหาอันนั้นนะครับคนบ่ได้กินข้าวกึดเติงหาข้าวก็จะได้กินข้าวแต่มันกินในกรรมฝันนั่นนะครับเนาะมันตึงไปอิ่มครับหันของกินอย่างดีนะครับเนาะอันคนใครปะคนนั้นใครปะคนนี้เขาก็มาหาหมดนะครับเนี่ยนะครับเนาะกรรมฝันถ้าเฮาบ่กึดเติงหามันก็ตึงบ่ได้นะครับเนาะมันก็ตึงบ่ปะแต่ถ้าเฮากึดเติงหาอันใดไผอย่างใดมันก็จังปะหาอย่างอันนะครับเนาะเหมือนกับคนจะซื้อหวยนะครับเนาะคนบ่กึดเติงหามันตึงฝันคนที่มันกึดหามันจะออกนั่นนะครับเนาะมันตึงฝันหามันนั่นนะครับเนาะเลขนั้นเลขนี้คนนั้นมาบอกอย่างอันอย่างอีนันทิกาก็เหมือนเดียวกันนั่นนะครับเนาะละนันทิกาไว้หั่นก่อนดีกว่านะครับย่างฟังเพลงกันสักเพลงครับกันเดี๋ยวเราก็ปิกมาอู้จากันต่อครับฟังเพลงก่อนครับเชิญเลยครับไข่เต็มเหล้าเข้าเต็มลองกินเสียงที่กินมาเสียงอันนั้นก็คือกินแหนงลุงตาบักเคยเรียนหนังสือเป็นพี่เข้าเล่าตือ
กลายเป็นขอทองแดงเลยไปเรียนหนังสือท่าคำเรียนบวกลบคูณหารหม้อตะวันลงแรงอันน้องออดจ๋าเหล้าขาวชามโก้งแม่คงชามก๊อกจอกนึ่งแกนผสมกันมาเลยนะจ๊ะลุงตาค่ะไม่มาตั้งหลายวันเลยมากคิดถึง จริงหรือเปล่าจริงสิคะเป็นนักศึกษาแล้วยังกินเหล้ากินยาอยู่เหรอคะเนี่ยเฮ้ยมันแบบแปลลกแปลว่าอะไรคะลุงตาช่วยบอกหน่อยได้ไหมฉละปอปลาลอลิงกอไก่นั่นคือแปลลกคนบ้าไม่แปลกลุงตาเฮ้ยอันเดียวกันนะถูกไปหน่อยบ้าจังผมเลยลุงตาแปลลกมันมีภัยที่จะแก่เกินเฮียนฝึกอ่านฝึกเขียนไปตึงมือตึงวันเฮียนไปเป็นรายวิชาถ้าภัยมีปัญหาทางครูบาอาจารย์ชั่วโมงนี้จะเฮียนภูมิศาสตร์ชั่วโมงหน้าเฮียนวาดแล้วบวกลบคูณหารครูอยากจะถามนักศึกษานะคะว่าบริเวณสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยอยู่ในเขตอำเภออะไรคะนายแดงตอบครูสิคะอยู่อำเภอเชียงแสนครับเก่งมากแล้วอำเภอเชียงแสนเนี่ยอยู่ในเขตจังหวัดอะไรคะนายศรีจันทร์ตอบครูสิคะจังหวัดเชียงรายค่ะเก่งมากต่อไปนะคะครูอยากจะถามว่าระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวเนี่ยมีแม่น้ำอะไรขวางกั้นอยู่คะไหนลุงตาตอบครูสิคะไม่อยากตอบครับทำไมล่ะคะทำไมไม่อยากตอบหรือว่าตอบไม่ได้มันไม่อยากตอบเถอะครับงั้นนายจำลองตอบครูมาสิคะว่าประเทศไทยกับประเทศลาวมีแม่น้ำอะไรกั้นอยู่แม่คงครับอ้าวลุงตาไม่สบายแล้วไงคะไม่ใช่ครับได้ยินชื่อแม่คงมันโจนใครหักมันมาช่างดีเถอะครับรากฐานตึกก็คือก้อนอิฐรากฐานชีวิตนั้นคือการศึกษาหมู่เฮานักเรียนภาคค่ำจะไปเอาตัวอย่างเหมือนกับลุงตาคนเข้าห้องเรียนชอบกินเหล้าเมามาก่อนตีชั่วโมงนี้จะหมดเวลาครูบอกคือลุงตาออกมาท่องสูตรคูณก่อนจะหมดเวลาในชั่วโมงสุดท้ายนี้นะคะครูจะให้เด็กชายลุงตาออกมาท่องสูตรคูณให้พวกเราฟังกันลุงตายืนขึ้นสิคะแล้วก็เลือกท่องแม่สูตรคูณแม่ที่ง่ายที่สุดนะคะครับ5155ชิป5ชิป5ได้นี่ชิปมันนะกันเนาะ55ดิชิป556ชิป57เป็นอะไรไปคะลุงตาขอชมมะขามหน่อยครับท่องใหม่เร็วๆเข้าค่ะจะหมดเวลาละดิชิปดิเที่ยวแม่นนะกันเนาะ56ชิป57ได้เป็นอะไรไปคะไม่สบายหรือเปล่าไม่อยากตอบแล้วครับงั้นนายจำลองตอบแทนสิคะว่า5คูณ7ได้เท่าไหร่คะ35ครับเป็นอะไรไปคะลุงตาอันคือว่ากินแม่คงผสม3ชิป5โอ้ยน้องเจ้าค่ะมันเมาบะช่างเจ้าครับครูนะครับเราฟังเพลงกันไปแล้วพลิกมาอู้จากันต่อครับสาระธรรมกำเมืองผมวิโรจน์อินทนนท์กำลังอู้จากับเจ้าปี่นายน้องของเฮาในช่วงเวลานี้กันอยู่นะครับ FM 104.50 คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นแม่ข่ายถ่ายทอดเสียงนี้ไปตามตั้งสถานีวิทยุเครือข่ายกัลยาณธรรมหลายๆสถานีด้วยกันขอบคุณสถานีวิทยุกู้สถานีครับที่ได้เอื้อเฟื้อให้รายการสาระธรรมกำเมืองออกอากาศให้กับเจ้าปี่นายน้องของเฮาได้ฟังกันนะครับเนาะบ่อายตื่นขึ้นมาแล้วนะครับเนาะพอหาอันใดก็ตึงบหันแล้วโหเฮาฝันไปลูกประเดียวเนี่ยไอ้น่ะเลี้ยวซ้ายแลขวาบหันอันใดสักอันครับของกินก็มีอีป่อก็หันอีแม่ก็หันเนี่ยใดนะครับเนาะเตี้ยวต่อไปทำกะนะครับเนาะทีนี้บุญไปตามหนทางนะครับเนาะ
โอ้พอไปพอเปิ้นว่าอันต่ำหนทางทั้งหลายน่ะเทพุทธเทวดาทั้งหลายนี่มันก็หูคิงเหมือนกันนะครับเนาะหูคิงนี่มันใจหยังนะประเด็นนี้นะคือตามันก็มาแยงมาพอมาหันแล้วลูกโอ้บาตัวนี้เป็นคนดีมีศีลธรรมรู้นี่น่ะมันก็ช่วยพอช่วยกวายฮือกันนะครับเนาะช่วยพอช่วยกวายหมู่อันเสือหมีแหลดจ้างอันอย่างทั้งหลายนะฮือมันหนีไปเหียไก่บ่ฮือมันเข้ามาใกล้ส่วนวันยักษ์ดงตันยาบจ้าก็ฮือหนีกว่าไก่ตาว่าอันน่ะบ่ฮือหันละก็น่าจะมาพอตั้งแต่ตอนเก่าแล้วนะครับเนาะแต่ว่าคนเฮาเนี่ยนะครับเนาะมันบาปบุญมันมีบ่เท่ากันนะครับเนาะอันหมู่นั้นอันที่มันตายไปแล้วบุญมันมาเสี่ยงแต่อันแล้วหรอกนะครับเนาะพอบุญมาเสี่ยงแต่อันมันก็ตายเหลือคนมีบุญเหลือเนี่ยนะครับเนาะก็อยู่กันต่อไปกันนะครับเนาะอันนี้เทวดาทั้งหลายมาช่วยกันพอแล้วนะครับเนาะบ่อ้ายเตียวหนทางไปติดๆกันนะครับเนาะบุญเข้าไปเนี่ยนะครับเนาะโหหันไปตั้งหน้าหันมันศาลาโลนั่นนี่นะมันได้เป็นศาลาของพ่อฤาษีอยู่กันนี่หายน่ะก็ก้อยๆเตียวเข้าไปตะที่ศาลาหั่นก็ใจเรื่องก็มาคิดถามว่าหรือว่ายักษ์ขาป่าไม้แถลงไว้ลวงพรางคนหลงทางไปหู้เข้าไปสู่ภายในมันมีใจกล้าหยาบลวดกันกล้าพบกินนะครับกึดอย่างอันเหมือนกันนะเพราะว่าอันสามทางมาแล้วที่ยักษ์มันแถลงเป็ดเป็นแม่ยิงน้อยมันมาแปลงศาลาอยู่แถบเนี้ยนะครับเนาะอันนี้มันมีตูบอยู่หั่นน่ะน่ะถ้าจะมาแถลงเป็ดเป็นพ่อฤาษีทำกันนี่หายน่ะก็ก้อยติวเข้าไปอย่างเยอะซองพอรู้นะครับเนาะมันจะแม่นแต่กาบ่แม่นแต่กาอีน่ะพอก็ไปทางในก็หันพ่อฤาษีนั่งอยู่ในหั่นน่ะนั่งอยู่ทางในน่ะนะหน่อยน่ะมันบ่เหมือนกันนะครับน่ะถ้ามันแถลงเป็ดนี่มันแถลงเป็ดนี่มันหูหรอกนะครับว่ามันจะมีคนมาตัดนี่อย่างที่ยักษ์มันแถลงเป็ดเป็นสาวน้อยน่ะมันนั่งอยู่บนศาลาแต่มันนั่งอยู่บนบ้านแต่มันใส่เปิ้นรู้นะครับนั่นคือมันหูแล้วว่าจะมีมาแต่อันนี้พ่อฤาษีนั่งอยู่ตรงไหนก๊อกงอกอยู่หั่นคนเดียวอีน่ะนะครับบ่ดิ้นบ่ท่วงบ่พออันหยังไผที่ไหนอีน่ะตัวของบ่อ้ายก็เลยว่าเนาะอันนี้ถ้าอย่าเป็นพ่อฤาษีแต่รู้นี่อีน่ะบ่อ้ายก็เลยเข้าไปหาพ่อฤาษีกันนะครับเนาะไปแผ่วก็เป็นยกมือไหว้พ่อฤาษีหรอกพ่อฤาษีพอหันบ่าน้อยนี่มาแต่อันนั้นนะครับเนาะก็เลยถามกะเป็นไผที่ไหนเป็นลูกไผอย่างใดพดมาที่นี่อย่างใดกันนี่หายน่ะถามไปจนว่านะครับเนาะจะปันตอบกับบ่ตันแล้วนะครับเนาะบ่อ้ายก็เลยเล่าเรื่องของตัวเก่าให้พ่อฤาษีฟังกันนะครับเนาะว่ามาค้ามาขายมาเป็นอย่างตั้งหลายอย่างใดเนี่ยนะครับเนาะพ่อฤาษีพอได้ยินกรรมอย่างอันแล้วเนี่ยไว้เป็นดีอินดูประเด็นนี้จะไปโกลังคะมันบ่ใช่ใกล้ๆไหนน่ะลูกเคยหลานเคยบ่ทับไปละประเด็นนี้น่ะจะไปก็ไปแต่ว่าประเด็นนี้ยังบ่ทับไปเตื้ออยู่นี่ก่อนเตื้อน่ะประเดี๋ยวเนี่ยเตียวมานี่อิดอ่อนแข้งขาก็ตึงพอหาไหนน่ะอันบ่หินบ่ผาตั้งตีนจนปุ๊บปองให้หมดละบ่ไปลูกเคยนอนอยู่ที่นี่ก่อนเตื้อน่ะอันหน่วยไม้หัวมันอันอย่างทั้งหลายของอีพ่อก็มีถ้ามันมีห้ามมีแหงดีๆให้ก่อนแล้วก็ไปกันแล้วกันนะนี่นะครับตัวของบ่อ้ายได้ยินพ่อฤาษีว่าอย่างอันแล้วเนี่ยนะครับเนาะก็ใจจื้นขึ้นมากันนะครับเนาะพอใจจื้นขึ้นมาเนี่ยได้นะครับเนาะก็อยู่กับพ่อฤาษีค่ะอยู่กับพ่อฤาษีก็บ่อยู่บ่ได้นะครับเนาะลุกมาเมื่อเจ้าก็ไปตักน้ำมาให้พ่อฤาษีไปเสาะหาหน่วยไม้หัวมันมาให้พ่อฤาษีเพียวกวาดตำศาลานะครับเนาะมันมีใบไม้หล่นลงมาก็กวาดก็เพียวกันนะครับเนาะพ่อฤาษีมาหั่นใส่นะครับเนาะบ้านนี่มันก็ดีแต่ดีว่าเฮ้ยน่ะพอมาหั่นใส่ว่าดีแต่ดีว่าเนี่ยนะครับเนาะพ่อฤาษีก็เลยมาบอกให้กับตัวของบ่อ้ายกันเนี่ยอันจะไปนะเข้าไปอยู่ตำแพะตำป่านี่นะมันบ่ใช่ของง่ายๆนะลูกเฮ้ยหลานเฮ้ยถ้าว่าเฮาบ่มีสิบประคุณนี่นะมันตึงไปบ่รอดนะลูกเนี่ยดีกันนี่นะเอาดาบมาฟันยักษ์มันตายไปได้นะนั้นดีนะมันเป็นยักษ์ตัวแม่ไหนนะถ้ามันเป็นตัวผู้นี่บัดตันกินมันละนะสิบประคุณอย่างทั้งหลายที่มันมีอยู่ถ้าว่ามันบ่เต็มปุ่มนี่นะบัดถ้าไปที่ไหนเตอลูกน่ะเปิ้นว่าอันคนสมัยแต่ก่อนว่าถ้าปืนบ่เต็มแหล่งเนี่ยจะไปล่าเดินดงความหูถ้ามันบ่เต็มอยู่ที่ขี้ปุ่มของตัวเก่าแล้วเนี่ยนะบัดถ้าไปเสาะหาอย่างละนะครับเนาะเพราะฉะนั้น
จะต้องเอาความรู้ให้มันเต็มตัวถ้าความรู้เต็มตัวแล้วเนี่ยนะครับจะออกไปเสาะไปหาไปอย่างทั้งหลายมันก็ถึงได้ว่าน่ะพ่อฤาษีบอกให้ฟังหรอกพอพ่อฤาษีบอกให้ฟังแล้วพ่อฤาษีก็เลยสอนมนต์ทั้งหลายให้กันนะครับเนาะสอนคาถาให้ครับโอ้คาถานี่นะครับในเวลาที่พ่อฤาษีสอนให้นี่นะครับมันมีหลายคาถาเฮ้ยนะครับมีคาถาอย่างพ่อที่พ่อฤาษีสอนให้นี่นะครับเนาะคาถาอันหนึ่งนะคาถาบทหนึ่งมีคุณใหญ่ก้อนสวัสดได้3 กำเกิดเป็นลำน้ำกว้างไหลข้างตั้งเร็วปั่นปัดพัดผันเซึกใหญ่ไหลเสี่ยงไข่ตันตาแม่นเซึกมาหลายหมู่บ่อาจอยู่พระหนีอันนี้บทที่1นะครับเนาะไผมากับจ้างเตอะนะครับเนาะมันเป่าคาถานี้ไปนี่มันกลายเป็นน้ำปัดไปหมดอ่ะบท1ดีล้ำเลิศแม่นเซึกเกิดมีมาสวาดคาถาเป่าใส่เป็นไฟไหม้บัดเดียวไม่รีบเร็วนักแก่ลุกลามแผ่เร็วไวซึกอยู่ไกลและใกล้อยู่บ่ได้ถอยหนเนี่ยตะกี้เป็นน้ำอันนี้เป็นไฟเฮ้ยนะครับเนาะที่ประมลบท1ไซใจแก้ได้จุภการซึกใจหานต่างหน้ามีเตจะกล้าเหลือคนแต่งเป็นฝนเป็นน้ำเป็นไฟซ้ำตัวมาสวาดคาถานี้แล้วย่อมคลาดแคล้วหายหนบ่มาจนถูกต้องยังแห่งห้องอินทรีย์บท1ดีใจจ้าแปรลมกล้านาซึกแต่งมาจุจอดหรือลมปิดจะขอดปลายบนกันสวาดมนเข้าใส่หายเสี่ยงไข่ตันตาพอล้อนะครับเนาะว่าคาถาเนี่ยมันอย่ามาคาถาดีแต่ดีว่านี่ฮะแต่เนาะบัดได้บอกเคยนะครับว่ามันเป็นคาถาอันอย่างใดบอกก็ว่ามันมีคุณอย่างใดมันมีดีอย่างใดว่าคาถาอันบ่ได้แต่บ่บอกตัวคาถาไว้บ้าถ้าบอกตัวคาถาไว้จะบอกให้กับเจ้าปีนายน้องของเฮาทุกผู้ทุกคนตัวเหมือนกันนะครับเนาะพ่อฤาษีสอนให้ตึงมดตึงเสียงครับอันบ่อ้ายก็จำ7 เดือนนั้นนะครับที่อยู่กับพ่อฤาษีนี่นะเอานะครับเนาะมาเสียงมดพ่อฤาษีก็หาอย่างกับลูกกับหลานแหละนะครับเนาะทีนี้บ่อ้ายนะครับเนาะอยู่มาได้7 เดือนละห่ำแหงตีนอย่างดีมดแล้วนะครับเนาะห่ำแหงมีมาแล้วก็เลยบอกกับพ่อฤาษีกับพ่อฤาษีเฮ้ยประเดี๋ยวนี้น่ะอันข้าเจ้ามาอยู่ตัวอีพ่อนี่ก็เมินละประเดี๋ยวนี้น่ะขอข้าเจ้าได้ปิกบ้านปิกจองประเดี๋ยวนี้จะขอลาพ่อฤาษีไปปิกบ้านปิกจองแล้วนะนี่น่ะโอ้พ่อฤาษีนะครับเนาะพอไปพอมาแต่เนาะจะละมันอยู่ที่นี่มันก็ยังหนุ่มยังน้อยอยู่ถ้าว่าอันมันไปตั้งหน้ามันก็ยังจะไปปะอันอย่างดีอยู่ก้านี่หายน่ะพ่อฤาษีก็เลยมานั่งตั้งในกันนะครับเนาะเพ่งญาณของตัวเก่าพอรู้นะครับโอ้บาล่าตัวนี้มันไปตั้งหน้ามันจะได้ดีหรออีน่ะมันตึงบ่ตายว่าอันนั้นนะครับเนาะเพราะว่ามันตึงบ่ตายเนี่ยนะครับพ่อฤาษีก็บอกให้กับเตอะลูกเขยถ้าลูกจะไปพ่อก็ตึงว่าอย่างงั้นน่ะทีนี้พ่อฤาษีอนุญาตปวงปันว่าจะไปพ่อก็ตึงว่าอย่างเนี้ยนะครับตัวของบ่อ้ายก็เลยว่ากันนะลูกได้อยู่ตัวอีพ่อมาเนี่ยก็อันมีกรรมอันใดที่เนี่ยสร้างไปแล้วแปลงไปแล้วมันบ่ดีบ่ดักก็จะขอมาสุมาลาโทษอันนั้นบ่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันใดพ่องที่ได้เนี่ยประมาทลาสาพิษจากบาทครองธรรมกายกรรมเป็นบาปวจีหยาบจังไรมโนในถอยไร้หลอนเกิดได้มีมาขอคุณหน้าผายโพดยกเว้นโทษวางตำอย่าเป็นกรรมจ้าถอยติดจ่องห้อยโตยไปว่าอันน่ะบอกคือปอฤาษีโลดนะครับเนาะปอฤาษีก็ว่าก็โอ้ลูกเอ้ยหลานเอ้ยตั้งแต่มาอยู่นี่นะตึงบ่มีอันใดที่ว่าบ่ดีตึงมีสักอย่างจมก็ตึงจมนี่นะเนี่ยอย่างที่มันบ่ดีก็ตึงมีดีหมดลูกเอ้ยน่ะแต่ว่าอันใดก็จ้างเถอะถ้ากึดว่ามันจะเป็นบาปเป็นกรรมอีพ่อก็ยกโทษนั้นตึงโมตึงมวลฮื้อนะน่ะบ่ฮื้อมันเป็นบาปเป็นกรรมไปตั้งหน้าเนาะลูกน้อยน่ะก็อันเลยบอกให้ฟังอีกกันนะครับเนาะบ่อ้ายได้ยินกรรมของพ่อฤาษียกโทษยกตาให้กับตัวเก่าอันตึงโมตึงมวลแล้วนะครับเนาะไปเอาดอกไม้มาหรอกเอาดอกไม้มาไหว้พ่อฤาษีนะพอมาไหว้พ่อฤาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วยังมาอันพัตสิน3 หอบนะครับเนาะพัตสิน3 หอบแวดศาลาของพ่อฤาษีหรอกนะอันนั้นเปิ้นว่าเป็นการเข้ามาลาโทษตัวกึดเติงหาคุณบุญหาคุณที่เปิ้นมีกับตัวเก่าตัวเปิ้นก็เลยมาพัตสินนะครับเนาะพัตสินก็คือประทักษิณนั่นนะครับเนาะประทักษิณไปทางไหนก็เวียนขวากันนะครับเนาะเตียวรอบนั้นน่ะตูปของพ่อฤาษีน่ะ
ในใจก็คิดเติงหาว่ากายเนี่ยกายเนี่ยกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันจิจะโตสังอสันจิจะโตสังสปังโตสังกัมมันตุโนนน่ะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันใดที่เคยล่วงล้ำกรรมเกินไปก็ขอให้ตึงหมดตึงมวลนั่นน่ะมันลดลาโทษออกไปอย่าให้ได้เป็นบาปเป็นกรรมเป็นภัยในวันตั้งหน้าเด้ออย่างนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นกรรมที่ขอสุมาลาโทษติดตัวของพระอ้ายอันขอขมาพ่อฤาษีรู้นะครับเนาะไหวพ่อฤาษีครับนะทีนี้พ่อฤาษีอันออกมาตั้งนอกศาลาก็เลยจี้มือบอกให้กับบ่าอ้ายกันนะครับเนาะเหยียดมือขวาไปสุดศอกแล้วจี้บอกต่างไปว่าไปซื้อตัดนี่เนื้อลูกเฮ้ยนะก็ปอฤาษีจีบอกตามกันแล้วกันนะครับเนาะพอดีเวลาของสาระธรรมกำเมืองมดเสี่ยงกันไปเห็นแล้วนะครับวันหน้าวันตาปิกมาฟังกันต่อก็แล้วกันนะครับไปตามกรรมของปอฤาษีจะไปพดใส่ที่ไหนอย่างใดนะครับเนาะวันนี้ผมวิโรจน์ อิชนนท์ขอล่ำลาเจ้าพี่นายน้องของเฮาไปด้วยเวลาเพียงแต่อีกก่อนนะครับโชคดีมีใจเป็นของเจ้าพี่นายน้องเฮาจูผู้นายคนครับสวัสดีตาฟ้าหรือบารมีชักนำถึงอยู่แสนไกลล้ำพระธรรมไม่มีมองไม่ฟ้าเพียงดินยังทวินฝันไฟเข้าดงขมิ้นเมื่อใดอิ่มอกอิ่มใจเสมอสายทางคนดีใจน้อมอธิษฐานบารมีสิ่งดีที่ได้พบเจอเห็นชายผ้าเหลืองทุกว่าโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตในวิทยุแล้วสารภาพตนเองว่าได้หูศีลหูธรรมมาขึ้นแถมจัดนักแล้วสำหรับคนที่บ่หูก็มีแถมจัดนักแล้วบ่ชอบแถมต่างหากไผเปิดให้ฟังก็โคตรก็เกลียดกดจังแถมต่างหากอันนั้นเป็นนิสัยของคนที่เฮาห้ามกันบ่ได้บัตาเสือเหม็นตึกหันน่ะเอามากินกับข้าวอยู่ก็มีกินบ่ได้ยังบ่พอเอาเกลือมากับเอาเข้ามากับแถมก็มีก็หมายความว่ามันชอบมันหุมมันกินได้ตุลุงเคยทดลองมาละมันเผ็ดแถมต่างหากก็กินอยู่อันนี้หมายความว่าของดีๆของบ่เหม็นของหอมของที่กินและบำรุงร่างกายไปชอบกินของที่มันเหม็นปุ้นเช่นบัตตาเสือนี่เป็นต้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของภัยของมันเฮาห้ามเปิ้นบ่ได้ตุลุงออกอากาศนี่ส่วนมากโอ
อู้บัดนั้นแล้วก็โทรศัพท์เข้ามากิ้งกิ้งกล้องกล้องก็แสดงว่ามีคนหูมนักชอบนักขอยินดีกับท่านทั้งหลายที่รับฟังและตั้งใจปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นคนดีต่อไปแล้วขอยินดีกับท่านที่บ่ชอบฟังตัวทำไมถึงบ่ชอบฟังเปิดมันอย่างตุตัวนี้หาสาระประโยชน์บ่ได้ก็แสดงว่ามันได้ยินอยู่มันถึงบอกว่าเปิดฟังมันอย่างหมู่นี้เป็นต้นวันนี้จะนำเอากรรมบักเก่ามาเสนอให้ท่านทั้งหลายฟังเพราะว่าเคยเอาเสนอมาแล้วแต่บางคนก็ได้ยินบางคนก็ไม่ได้ยินบางคนก็โทรศัพท์หลังไมค์มาบอกให้ตุงลุงว่าขอให้ตุลุงนำมาเสนอแถมกรรมฟังแล้วฟังแถมเนิ่งเพราะได้อานิสงส์เมื่อฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังสิ่งใดได้เคยฟังไม่เข้าใจชัดย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัดบรรเทาความสงสัยเสียได้ทำความเห็นให้ถูกต้องได้จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใสอันนี้เป็นอานิสงส์แห่งการฟังกรรมที่ว่านี้โบราณเปิ้นว่าควายเผือกลูกดำเป็นกรรมเต้าเท่าควายดำลูกเผือกฟันเจือกบัดตันอันเนี้ยที่เปิ้นโทรมาตั้งหลังไม่ว่าขอตุลุงนำมาอู้หมายความว่าอย่างไรตามปกติแล้วควายดำลูกเผือกฟันเจือกบัดตันหมายความว่าพ่อแม่ที่บ่มีศีลบ่มีธรรมบ่ชอบกินบ่ชอบทานบ่ชอบเข้าวัดเข้าวาชอบหาเรื่องกับคนอื่นแล้วก็ชอบตังอบายมุขขี้ลักขี้จกม่องกาขี้เล่นไพ่ไฮโลอย่างขี้เล่นการพนันเนี่ยแหละตั้งแต่หวยนี่เป็นต้นไปแล้วก็คบคนชั่วเป็นมิตรโดยคนดีบอกคบคนบ่ดีหมู่เนี้ยเปิ้นฮ้องว่าอบายมุขหนทางที่เขาไปสู่ชิบหายชอบอย่างนั้นแล้วลูกเกิดมาเป็นคนดีมีคุณธรรมมีศีลธรรมรู้จักคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องคุณครูบาอาจารย์เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้วก็รู้จักการหิการหาการสะการสมรู้จักฮักบ้านฮักจองอันนี้เปิ้นว่าควายดำและลูกเผือกพ่อแม่ใจดำแต่ลูกใจขาวตัวเผือกนี่ตัวปอนตัวขาวเปิ้นว่าฟันเจือกบัดตันคือหมายความว่ามันลูกมันกืนน่ะลูกมันกืนออกมาอยู่โลหาเข้าหาของหาทรัพย์สมบัติมาสู่บ้านสู่จองส่วนพ่อส่วนแม่เนี่ยสีดำอย่างเก่าน่ะควายดำว่าลูกไม่เป็นคนมีศีลมีธรรมฮู้วัดฮู้วาฮู้ฟังเทศน์ฟังธรรมบ่ต้องอย่างนักอะมอกเปิดวิทยุฟังมาเจ้าในบ่ได้ลูกเป็นคนฟังพ่อแม่บ่ชอบพ่อแม่บ่ชอบฟังมึงเปิดนี่อย่างดังน้ำเหลือคิงเปิดนี่อย่างดังน้ำเหลืออันเนี้ยคือควายดำลูกเผือกแล้วก่อนในบ้านในจองนั้นมั่งมูลต้นเตาเน้อลูกฮุกจากคุณพ่อคุณแม่มีอันอย่างเซาะมาฮื้อกินเซาะมาฮื้อได้นุ่งได้ย่องบ่ฮื้อเปิ้นได้ดูแควนลูกเต้าแล้วเก็บเงาเอาขวัญพ่อขวัญแม่ไว้ว่าเล่าหน้าจากขวัญลูกเต้าอันนี้ฮ้องว่าควายดำลูกเผือกส่วนพ่อส่วนแม่นั้นยังดำอย่างเก่าอย่างเดิมอยู่วันดีคืนดีเอาขวัญลูกตัวเก่าไปเล่าให้10 ชาวเจ้าบ้านฟังจนเจ้าบ้านเอื่อมละอาว่าลูกบดีอย่างอันอย่างอี้ทั้งที่ลูกฟังน้ำฟังธรรมหุ่มกินหุ่มตาลเลือดตัวเก่าไปเล่าให้เจ้าบ้านหมู่นี้เรียกว่าควายดำใจดำแต่ลูกใจขาวอู้กันง่ายๆอันนี้ที่เปิ้นโทรศัพท์มาถามตุลุงขอเงินตุลุงออกซ้ำเปอร์เซ็นต์อย่างอี้มันก็บ่ค่อยมีโดยทั่วไปแล้วถึงมีก็น้อยที่สุดเฉพาะคนที่บ่ฮู้หลักศีลหลักธรรมเปิ้นเอาข้อมูลที่ผิดป้อนเข้าในโรงงานตัวเก่าในตัวเก่าก็เลยบ่หุมวัดหุมวาหุมฟังน้ำฟังธรรมควายเผือกลูกดำหมายถึงว่าพ่อแม่นี่ดีมีศีลมีธรรมแต่ลูกบ่ดีค้ำพ่อค้ำแม่เป็นกรรมเต้าเท่ากรรมเดียวก็ขึ้นโรงขึ้นศาลกรรมเดียวก็มีเรื่องมีราวกับคนนั้นคนนี้
ใจดำอำมหิตบ่ชอบฟังน้ำฟังธรรมบ่ชอบปฏิบัติตัวเป็นคนดีเกิดขึ้นมาเป็นคนโลกขวางบ้านขวางเมืองบ่ฮื้อไผได้เจริญบ่ฮื้อบ้านเมืองได้เจริญบ่ฮื้อในหอเฮือนได้เจริญมีทรัพย์มีสมบัติอย่างของพ่อของแม่พรานพ่อพรานแม่ค่ำพ่อค่ำแม่เป็นกรรมอยู่เต้าเท่าอันนี้นำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังวันนี้จะเอากรรมที่แปลกๆมาเสนอพี่น้องทั้งหลายจะว่าเป็นธรรมะที่ควรปฏิบัติต่อพระพุทธศาสนาก็ว่าได้บ่ใช่ว่ากรรมที่บ่สร้างสรรค์กรรมที่บ่ดีบ่ดักกรรมที่มีสาระมีประโยชน์ในสมัยพระพุทธกาลพระสงฆ์เคยทูลถามพระพุทธเจ้าว่าบุคคลที่บ่ควรจะเทศธรรมให้ฟังบ่ควรที่จะแนะนำการกินการทานการเจริญเมตตาภาวนาให้ฟังมันมีอยู่นักจนหนาจนบ่ฮู้ว่าจะเมตตาเขาได้อย่างใดเพราะเขาเกิดมาเขาถึงเหมาอย่างสิอย่างคนบุคคลจำพวกนี้ควรดีคว่ำบาตรคำว่าคว่ำบาตรนี่หมายความว่าบ่ไปเมตตาผาโลมอย่างเขาบ่ไปฮับกินฮับทานอย่างกับเขาเอาบาตรคว่ำเหียบ่ฮื้อใส่บาตรอันนี้คว่ำบาตรท่านผู้รับฟังสาธุชนทั้งหลายลองฟังเรากรรมมันนี้เป็นกรรมในทางพระพุทธศาสนาเกิดมาเมื่อ 2,500 กว่าปีมาแล้วเพราะภิกษุทั้งหลายไปฟ้องพระพุทธเจ้าว่าบุคคลจำพวกนี้บอกควรจะไปมาหาสู่บอกควรที่จะต้อนรับขับสู้เพราะเป็นบุคคลมีนิสัยอย่างอี้คำว่าความบาปเกิดมาเหมือนแล้ว 2,500 กว่าปีจึงเป็นเหตุให้คนเฮาถึงวันเนี่ยนำมาใจลงหนังสือพิมพ์พ่องออกทีวีพ่องออกวิทยุพ่องว่าความบาปคือบ่ไปมาหาสู่บ่ไปคบหาสมาคมวันนี้เฮาว่าความบาปคือตุเจ้าบ่ไปโพธิบ่ไปเมตตามีลักษณะอยู่8อย่างบุคละผู้ใดเป็นอย่างอี้แล้วตุเจ้าความบาปเห็นเลยถ้ามีลักษณะอย่างอี้ก็พยายามพิจารณาตัวเก่าเพราะศาสนานี่มีความสำคัญเป็นคำสั่งคำสอนคำว่าศาสนาก็คือคำสั่งคำสอนพุทธศาสนาคือคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าอันเถอะคือมีศีลมีธรรมคนเรามามีความจำเป็นที่จะต้องมีศีลมีธรรมถ้าบ่มีศีลมีธรรมลักษณะ8อย่าง1พยายามเพื่อความเสื่อมลาภแก่ภิกษุทั้งหลาย2พยายามเพื่อความชิบหายแก่ภิกษุทั้งหลาย3พยายามเพื่อความอยู่ไม่ได้แห่งภิกษุทั้งหลาย4ด่าว่าบริพาทแก่ภิกษุทั้งหลาย5ยุยงให้ภิกษุทั้งหลายแตกแยกกัน6ติเตียนพระพุทธเจ้า7ติเตียนพระธรรม8ติเตียนพระสงฆ์8อย่างนี้ควรอย่าไปมาหาสู้กับกันแล้วตุลุงจะได้ขอเมตตาเวลากับท่านทั้งหลายอธิบายย้ำเข้าไปแถมน้อยคือท่านทั้งหลายเข้าใจชัดแจ้งยิ่งขึ้นบุคคลดังกล่าวนี้เพื่อความเสื่อมลาภแก่ภิกษุทั้งหลายนั้นคือหมายความว่าลาภนี้หมายถึงประยุยงเจ้าบ้านเจ้าจองคนที่ตัวบ่ชอบตุเจ้าที่ตัวบ่ชอบเน้นที่ตัวบ่ชอบไปปลุกปั่นเจ้าบ้านบ่ฮื้อตานจีวรบ่ฮื้อตานอาหารเวลาเจ็บเป็นเย็นอุ่นก็บ่ฮื้อพ่อฮื้อกอยและบ่สร้างที่อยู่ฮื้อหรือว่าบ่ฮื้อแปลงวัดแปลงวาหมู่เนี้ยหมู่ที่ภิกษุและเจ้าบ้านทั้งหลายควรจะคว่ำบาตรได้แล้วคบบ่ได้แม้แต่ตุเจ้าก็ไปห้ามเพิ่นให้หมดซึ่งดีหุบ่ดีหุเฮาก็ยังมาหันเตื้อได้ยินเพิ่นว่าที่เขาว่ากันว่าจะได้โหบ่น่าได้กินได้ทานตุเจ้าบ่เดียวเอาตุเจ้าบ่เดียวว่าแล้วตุเจ้าที่ทำคุณทำประโยชน์ให้แก่สังคมแก่บ้านแก่เมืองนัก
ไฟไหม้ก็ไปช่วยเลี่ยไรบอกบุญศรัทธาไปช่วยไฟไหม้น้ำท่วมเลี่ยลายบอกไปช่วยสึนามิก็ไปช่วยเปิ้นฆ่ากันตั้งภาคใต้ตู้เจ้าไปอยู่กันปากันไปช่วยตู้เจ้าตกทุกข์ได้ยากอยู่ภาคใต้ช่วยหมดตู้เจ้าหมู่นี้ก็เลยเอาไปพัวพันกับตู้เจ้าบดเดียวหมดหมู่นี้เป็นต้นคนเจออี้นี่เพิ่นบอกว่าความบาดเสียจะไปคบหาสมาคมกับมันพยายามเพื่อมีภิกษุทั้งหลายเสื่อมลาภบ่ฮือได้คบหาสมาคมเพราะตัวเองไปบ่ถูกกับเปิ้นมากินเส้นกับเปิ้นและตัวเองก็ไปปลุกระดมให้คนทั้งหลายให้เหมือนตัวเก่าบ่ถ้าว่าความบาดบ่ถ้าว่าตุเจ้าบ่คบหาสมาคมละเจ้าบ้านก็เหมือนกันก็บ่ต้องคบหาสมาคมละความจะคนจะความบาดคือมันอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวมันคือมันรู้สึกตัวมันตัดตังหากินของเปิ้นจะหากินไปหาแล้วบ่ฮื้อเปิ้นได้หากินฮื้อหมดฮื้อเปิ้นเสื่อมลาภหมู่นี้เป็นต้นแล้วตัวจะเอาคนเดียวเป็นเรื่องส่วนตัวต่างหากอันนี้ก็เกิดขึ้นมาแล้วในเมืองไทยในประเทศชาติเรื่องส่วนตัวเอาไปพัวพันกันส่วนรวมทำให้เจ้าบ้านเจ้าจองวุ่นวายตัวเองเลือกไอ้ยังบ่ได้ตัวเปิ้นแล้วเปิ้นได้เป็นเรื่องส่วนตัวเลยครับบ่ฮื้อเปิ้นเลือกคนนั้นคนนี้มีเป็นต้นต้องเลือกแถมไม่อันนี้เป็นต้นอู้กันง่ายๆกระทบกระเทือนถึงการบ้านการเมืองโดยการระบ่ยอมการเป็นข้อหนึ่งนะพยายามให้ภิกษุได้เสื่อมลาภบุคคลคนนี้ขอฝากตุเจ้าพระนายทั้งหลายโดยที่ฟังตุลุงมาเจ้าวันนี้ควรดีละความบาดละบ่ไปคบหาสมาคมแจกใบกุศลอย่างก็บ่ทันแจกละเปิ้นบ่ชอบกินชอบทานเป็นเรื่องส่วนตัวของเปิ้นแต่ไปปรับปลุกระดมเจ้าบ้านเป็นบาปอันหนักหนาปาป้านไปจักจวนคนอื่นบ่ฮื้อตุเจ้าได้มีลาภในการได้ใจผ้านุ่งในการอาหารในการฮื้อเสนาสนะและตลอดถึงเจ็บเป็นเย็นอุ่นบ่พ่อบ่กอยหมู่นี้เป็นต้นอันนี้เป็นข้อหนึ่งตุลุงอธิบายไปแล้วข้อที่สองพยายามเพื่อความชิบหายแก่ภิกษุทั้งหลายบ่ฮื้อได้อยู่ดีกินดีหมู่นี้ก็ความบาดได้ในสมัยพุทธกาลมีพวกเดียรถีนี่บ่มีศาสนาบ่ใช่มีศีลมีธรรมบ่มีศาสนาพยายามจะฮื้อพระพุทธเจ้าเนี่ยเสื่อมทุกอย่างฮื้อตายพ่องฮื้อเดือดร้อนพ่องเปิ้นไปเคารพนับถือพระพุทธเจ้ามันขวายเปิ้นอิจฉาเปิ้นหาวิธีต่างๆจนในที่สุดมาจ้างนางจินจามณวิกาเพราะนางจินจามณวิกานี่เป็นสาวกของหมู่เนี้ยหมู่เดียวหมู่เดียรถีเนี่ยนักบวชนอกศาสนามามีศาสนาบ่สอนให้คนเป็นคนดีสอนให้คนเป็นคนชั่วไปจ้างนางจินจาว่าไปนอนกับพระพุทธเจ้าโดยเมื่อค่ำมาแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็เด็กมาก็ปิกมาบ้านมาเจ้าแจ้งสูหุยไปแถมมอกประเดียวนะก้าคนไปหั่นไปนี่ก็แต่งผมแปลงเผ้าสูหุยทำอย่างนี้ถึงวันว่าเมื่อค่ำไปนอนกับพระพุทธเจ้าเมื่อเจ้ามาก็นึกไปอยู่บ้านทำอย่างเงี้ยทำมือคนคละหานินทาใส่ร้ายพระพุทธเจ้าว่านางไปนอนกับพระพุทธเจ้าใส่โทษพอแถมวันหนึ่งพระพุทธเจ้ากำลังเทศธรรมอยู่ในวิหารเชตวัน นางแป่งต้องมารเข้าไปหาพระพุทธเจ้าคนกำลังฟังธรรมอยู่ไปจี้หน้าพระพุทธเจ้าว่าสอนเปิ้นไปเลยตัวบ่ฮู้สึกตัวลูกอยู่ในท้องในถึงคนบ่รับผิดชอบคนทั้งหลายก็ตกสะเกิดแหละโอ้เป็นอย่างอี้แต่กันนี่พระพุทธเจ้าปากบดายแล้วบ่มีศีลบ่มีธรรมพระพุทธเจ้าก็หยุดการเทศบอกว่านางเอ๋ยอันเรื่องลูกในท้องนั้นมันฮู้กันสองคนเฮาอันเรื่องธรรมะก็เป็นเรื่องของคนทั่วไปจีหน้าจีตาคนทั้งหลายก็พอเลิกนับถือพระพุทธเจ้าละส
กรรมหนึ่งก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลที่ท่านทั้งหลายหู้อยู่พระอินทร์แปลงเป็นหนูมาคบเจือกไม้ค้อนตกลงมาจากท้องนางมาใจสกรรมเป็นนาบโตดใส่พระพุทธเจ้าทำให้พระพุทธเจ้าชิบหายมรุนปุ่นปลายมาคนที่ฟังธรรมหันเหตุการณ์อย่างอันว่าพระพุทธเจ้าบริสุทธิ์จริงแต่ที่นางมาใส่โตดใส่ตาเนี่ยเวลาเนี่ยขายหน้านางละใจลูกสกรรมเป็นต้นไม้ตกลงมาคนที่ฟังธรรมก็ปากันไล่ออกจากวัดออกมากำเดียวก็แผ่นดินแบ่งจ้องไว้คือนางเอาตีนไปเหยียบไปตกเอาเวจีมาได้เกิดตะหอดประเดียวถ้าพระอริยเมตไตรตนหน้าพุ่นพอออกไม่ออกเหยขอเมตตาเถอะการที่ใส่ร้ายพระธรรมพระสงฆ์เบียดเบียนธรรมพระสงฆ์ไอ้ร้ายพระสงฆ์ก่อนย่างเหตุก่อนเถอะกรรมจะมาสนองตัวมรุนอย่างนางจินจามณวิกาพวกเดรัจฉีอันนี้เล่าฮือฟังเพื่อฮือท่านทั้งหลายย่างคนเปรอะเปรอะเต๋อที่เขาจะฮือเปิ้นชิบหายเฉพาะพระสงฆ์คนไทยในประเทศไทยนี่มี60 กว่าล้านมีที่เจ้าพันเดนทั้งหลายรวมถึงแม่ชีนี่ประมาณสัก300,000 ปลายเกือบ400,000 ล้านนะย่างบริพาทย่างว่าย่างพยายามฮือตุเจ้าชิบหายเถอะแล้วถ้าจะถามว่าถ้าตุเจ้าบดีหรอนี่จะได้อันนั้นฮือหูคนเดียวว่าพริกมันเผ็ดเฮาจะกินอยู่ก่อมันเผ็ดอะแกงเค็มเฮาจะกินอยู่ก่อก้มหน้าก้มตากินอยู่ก่อแกงมันบูดแล้วเฮาจะกินอยู่ก่อถ้าตอบบ่ได้ตุลุงก็จะตอบว่าก็ถ้ามันบ่ดีเฮาไปเคารพนับถือมันอย่างเฮาไปเคารพนับถือตนที่ดีๆอย่างแกงไปกินแกงบ่เผ็ดปุ่นแกงที่มันบ่เค็มปุ่นไปเลือกกินแต่ใจจะไปพยายามให้เปิ้นชิบหายให้เดือดร้อนเฮาบ่เคารพนับถือเฮาบ่ชอบก็บ่ชอบคนเดียวเฮาอย่าไปจวนคนอื่นธรรมะในนี่เปิ้นบอกว่าพยายามเพื่อความชิบหายของภิกษุทั้งหลายคือพยายามแค่พยายามแต่อันน่ะทำลงไปแถมอันเนี้ยเจ้าบ้านก็ดีพระสงฆ์ก็ดีควรจะคนจะคว่ำบาตรควรจะประคบหาสมาคมกับคนคนนั้นคนตึงโลกคนตึงประเทศบ่พยายามกันตุเจ้าซึ่งมันมีน้อยอยู่หั่นแล้วบางวัดยังบ่มีตู้หลวงตลอดประเดียวเพราะว่าตุเจ้ามันฮู้ว่าบ้านนั้นน่ะคุยตุเจ้าบังคับตุเจ้าบ่โตยใจตุเจ้าเอาใจตัวเองว่าเงินผ้าป่าเงินกฐินมาเก็บเอาไปบ้านเนี่ยหมดบางหันใจตุเจ้าเป็นคนปั่นสินปั่นปอนจะสร้างห้านสร้างนี่หน้าที่ช่วยเสาะหาเงินหาทองไปเขตุเจ้าตนเดียวตุเจ้าซ่องเงินไปจ้างหาเรื่องให้เพื่อนชิบหายออกจากวัดจากวาตุเจ้าได้หนีเอาวัดไปก็ไปประกาศให้คนทั้งหลายบ้านหั่นคิวเฮ้ยหน้าที่จะช่วยเสาะหาเงินหาทองอันนี้ถึงเวลาผ้าป่ามากฐินมาบัญชีคนเล่มแล้วก็เอาฮื้อประธานกรรมการไปเก็บเนี่ยมาหันใจตุเจ้าที่อยู่เฝ้าวัดกันบ่มีตุเจ้าเปิ้นไปมาตอดจะได้กฐินเปิ้นต้องบอกว่าตุเจ้าตนเดียวเปิ้นยังมาตอดต้อง4 ตนขึ้นไปถึงมาตอดเป็นกฐินได้และกรรมการคิวกรรมการมาหันใจตุเจ้ามาอยู่ปี2 ปีก็นี้ปี2 ปีก็มีเพราะอย่างเงี้ยพยายามจะฮื้อวัดชิบหายจะฮื้อตุเจ้าชิบหายวิพากษ์วิจารณ์กันไปเลยว่ากันไปเลยเนี่ยไปเลยอันนี้ขอฝากไว้เนอะตุลุงบอกว่าฮื้อวัดใดบ้านไผ่ฝากไว้ก่อนข้อที่3พยายามเพื่อความอยู่ไม่ได้แห่งภิกษุทั้งหลายอันนี้เอาไว้ก่อนนะเนาะเขาไปอธิบายวันพุกวันฮือมันยังมีแถมนักอยู่ตุลุงอายุนักแล้วบ่หาเรื่องกับไผบ่หาเล่าอย่างกับไผสักคนหูตัวอยู่จำเป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่าไปเข้าใจว่าตุลุงมาว่าฮือบ้านนั้นบ้านนี้หมอนั้นหมอนี้ขอเอาฟ้าเป็นพยานหลักฐานฮืออยู่ดีมีสุขเน้อฟังทีๆเน้อฮืออยู่ดีแล้วก็จะมีสุขถ้าอยู่บ่ดีสุขบ่สุขบ่ฮะ
คืออยู่ดีมีสุขคือมีอายุมั่นขวัญยืนคือมีโชคมีลาภเน้อสัพปีติโยวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสตุมาเตภวะตวนตลาโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตนาสีนิสานิจังวุธาปจายโนจตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปลัง
จงเปล่งวาจาว่าสาธุสัพสาธุภาวนาดุจสรณาคือพระรัตนตรัยอันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซากแต่ลมปากหวานหูไม่รู้หายถึงเจ็บอื่นหมื่นแสนก็แคลนคลายมิอาจหายเหมือนเหน็บให้เจ็บใจตื่นเจ้าขึ้นมายิ้มแย้มแจ่มใสทุกโศกโลกภัยหายไปหมดสิ้นก็ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งขอกราบแนบไต่ไหวสาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระตันเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระภิกษุสามเณรเจ้าจุโตนจุองค์กุวัดวาอารามพร้อมตึงสำนักที่พักทรงโดย เจริญปอนมายังบรรดาปออกไม่ออกศรัทธาตันสาธุชนนักศีลนักบุญคุณดีทั้งหลายเนาะบ่ว่าจะพินปอหลงแม่หลงปอลุงแม่ป่าตั้งปีป่าหน้าเอาศรัทธาตีนจองห้องวัดเท่าแก่หนุ่มกำใจยิงต่างหลายเนาะตื่นจืนขึ้นมาก็มาหมุนคืนมาฟังรายการสัพเพเหระปากินากะขอนลุงไก่แจ้งรายการเสียงธรรมแสงทองซึ่งก็รับผิดชอบดำเนินรายการโดยต้นตัวแห่งอาตมาภาพเก่ากับผมตุลุงนันชัยวัฒนาคเสโนจัดรายการอยู่ที่บุญห้องส่งของวัดพระธาตุดอยน้อยตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ ก็มาพบมาปะกันในยามค่ำคืนเนาะดึกดื่นเปิ้นรับเปิ้นนอนกันอยู่ในความที่ว่าในความที่ว่ารับไหลกันโมนบัดเดี๋ยวนี้นะเวลาหมออีเนาะแต่ในขณะเดียวกันบางท่านบางคนที่เป็นสวอย่างเฮานี่ตื่นมานี่ถึงนอนบ่หลับแล้วกะสายกะซับเฮาก็มาฟังรายการเนี่ยเนาะแก่งอมแก่เงาประคับประคองมันถึงตีนฝ้ายยกลุงแจงลุงสางของวันใหม่จะได้ต่อสู่ชีวิตกับวันต่อไปแถม ได้ทำการทำงานเนาะทำการทำงานแต่ละท่านแต่ละคุณ
ที่มีภาระหน้าที่จะต้องทำบางคนนะก็นั่งอยู่บนโต๊ะทำงานเป็นข้าราชการแต่บางคนนะก็ทำงานจะเลโตไปครับจากอ่างบ่ายไปก็แล้วแต่ภาระหน้าที่เนาะธรรมะก็คือหน้าที่ก็ทำกันไปเล่งดูปูปาดขอบโคกันไปเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก่อนที่จะได้เอ่ยไปตั้งคืนบุญสถานีต่างๆเนาะมี5-6สถานีด้วยกันเมื่อเจ้านี้ตุลุงก็จะนำไหวพระกันเนอเปิดความปินสิริปินมังกละปินมงคลเนาะกับตนกับตัวครอบครัวลูกหลานอยู่ดีมีสุขเนอปราศจากทุกโศกโรคภัยขอเจ็บไปหือมาไก่ขอไข่จะไปหือมากายมีสลีที่คาอายุหมันยืนยาวเนอพร้อมแล้วก็กราบ1กราบ2กราบ3อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโลปุริสธัมมาสารทิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนยิโกปัจจตังเวทิตาโปวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสะยุคาเนอัฏฐปุริสะปุ